นับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงคุณผู้ชมครับถกกันต่อเนื่องสถานการณ์บ้านเมืองของเราน้ำมันของเราเขาบอกว่าตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่เผาจริงแล้วนะฮะเศรษฐกิจนะการเป็นอยู่ของเราปากท้องของเราคุณผู้ชมครับรัฐบาลไม่มีฮันนีมูนพีเรียดแน่นอนครับนี่คือโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลที่จะต้องเข้ามาแก้ไขให้กับประชาชนพี่น้องชาวไทยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยน้ำมันขาดแคลนข้าวของก็แพงขึ้นใครไปต่อแถวเติมน้ำมันบ้างครับส่งข้อความกันเข้ามาหน่อยได้ไหมฮะอยากรู้เหลือเกินนะครับเพราะว่ามีการต่อแถวกันยาวเหยียดนะตีสี่ตีห้าตั้งเที่ยงคืนอะไรก็แล้วแต่นอนกันอย่างนี้คุณผู้ชมครับจะได้เติมน้ำมันหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบแต่ต้องต่อครับเพราะมันไม่มีน้ำมันจะใช้ก็ต้องรอความหวังจากปั๊มน้ำมันละครับที่จะมีน้ำมันให้เขาเติมคุณผู้ชมครับนอกเหนือจากนั้นคุณผู้ชมฮะพอตีห้าเสร็จปุ๊บเช้าตรู่วันนี้น้ำมันดีเซลขึ้นพรวดเดียวลิตรละ1 บาท 80 สตางค์ไปชนจะเรียกว่าชนเพดานเลยครับเพราะมันยังไม่ชนเพดานเขาตั้งไว้ที่33 บาทต่อลิตรตอนนี้มันคือ32 บาทกับ94 สตางค์เหลือไว้6 สตางค์เพื่อให้ดูว่ามันยังไม่ถึง33 บาทหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่มันก็คือเพดานพอดีแล้วประมาณนั้นนะฮะคุณผู้ชมครับส่วนเบนซินเนี่ยขึ้นลิตรละ2 บาทเพราะเขาบอกว่ากองทุนน้ำมันเอาไม่อยู่แล้วสนับสนุนไม่ไหวแล้วเพราะขาดทุนตอนนี้ประมาณ 20,000 กว่าล้านแล้วเขาจ่ายออกประมาณวันละ 2,000 กว่าล้านบาทไม่ไหวแล้วนะครับคุณผู้ชมสงครามก็ยืดเยื้อมาถึงสัปดาห์ที่ 4 ระหว่างสหรัฐอเมริกาอิสราเอลกับอิหร่านคุณผู้ชมครับแต่ก็มีสัญญาณที่ดีนะฮะเพราะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เมื่อวานนี้อยู่ในรายการที่เราพูดคุยกันนะบอกว่าเส้นตายคือเช้านี้ประมาณสัก 6:45 นาทีเนี่ยเส้นตาย 48 ชั่วโมงที่เขาจะโจมตีโรงไฟฟ้าของอิหร่านแต่ปรากฏว่าทรัมป์ออกมาบอกว่าเลื่อนไปก่อน5 วันขยับไปก่อนยังไม่โจมตีเพราะว่าเหมือนมีการเจรจากันทางลับระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิหร่านนะบอกว่าคุยกับคนที่นะมี power คนหนึ่งนะผู้นำระดับสูงของอิหร่านที่ไว้ใจได้สุดๆมาพูดคุยกันก็เป็นในทิศทางที่ดีราคาน้ำมันโลกก็ตกลงมาอ้าวแต่อิหร่านบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะผมไม่เคยคุยกับคุณนะไม่เคยที่จะเจรจาอะไรทั้งสิ้นนะอ้าวตกลงข้อเท็จจริงมันคืออะไรคุณผู้ชมครับงงอยู่นะฮะในสิ่งที่เกิดขึ้นกับสหรัฐอเมริกากับอิหร่านนะครับแต่เราก็ตัดภาพมาที่เมืองไทยเราก็งงเหมือนกันนะฮะน้ำมันในระบบของเรามันหายไปไหนทั้งที่บอกว่าเรามีพอขยายทุกประเด็นคุณผู้ชมครับหรือมันอาจจะถึงเวลาแล้วนะต้องถามแขกรับเชิญของผมนะครับว่ามีแนวคิดที่จะเลี้ยงไก่ไหมนะเพราะว่าสวท่านหนึ่งนะครับก็ลุกขึ้นกลางสภาแล้วบอกว่าแนะให้ประชาชนปลูกผักเลี้ยงไก่ครับวันนี้มาขยายทุกประเด็นกับท่านหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจนะครับท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ครับสวัสดีครับท่านครับคุณทิมครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับเลี้ยงไก่ไหมครับท่านครับคงไม่ครับ เพราะว่ามันเป็นความคิดที่เป็นจุลภาคมากเพราะจริงๆแล้ววันนี้มันจะต้องอยู่กันด้วยระบบแล้ว มันไม่ใช่ว่าเป็นชีวิตแบบสงครามโลกครั้งที่2ตอนนี้มันเป็นยุคที่ทุกอย่างมันเข้าระบบทั้งหมดแล้วก็การแก้เนี่ยรอบนี้มันต้องแก้ด้วยระดับมหาภาคของประเทศคือมันแยกกันทำไม่ได้เพราะผมดูแล้ววิกฤตรอบนี้จะเป็นวิกฤตที่ใหญ่มากหนักก็คือเอาว่ารุนแรงกว่าตอนวิกฤตต้มยำกุ้งผมให้10 เท่าโอ้รุนแรงกับโควิด -19 เนี่ย5 เท่าโควิด -19 นี้เราก็หนักแล้วนะฮะต้มยำกุ้งก็หนักนะครับอันนี้หนักกว่าอีกมันหนักเพราะว่าวันนี้มันพังทั้งระบบบ้านเราเนี่ยมันพังตั้งแต่ระดับลากหญ้าจนลามขึ้นไปถึงข้างบนนะเราดูจากตัวเลขหนี้ครัวเรือนเราดูตัวเลขจากหนี้สาธารณะเราดูตัวเลขจากหนี้นักธุรกิจแล้วสภาวะของโลกตอนนี้มันเข้าสู่โหมดของสงครามเพราะว่าถ้าคุณย้อนหลังไปนะคุณทีมสงครามเนี่ยมันลากตั้งแต่รัสเซียยูเครน5 ปีแล้วก็มาอิสราเอลกับปาเลสไตน์4 ปีในสงครามอิหร่านเนี่ยเข้ามา4 ทิศระบบทั้งโลกปั่นป่วนหมดโดยเฉพาะเศรษฐกิจเพราะว่าวันนี้มันมาทะเลาะกันในขุมน้ำมันคือบ่อน้ำมันที่ครองปริมาณ1 ใน 3ของโลกโดยเฉพาะช่องแคบฮอร์มูสเนี่ยน้ำมันต้องผ่าน 20-30%มันเลยมีผลกระทบครั้งยิ่งใหญ่แล้วก็ไม่รู้ว่าสงครามนี้จะจบยังไงด้วยตอนนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่สิ้นเดือนของมีนาและอีกไม่นานจะเข้าสู่เมษาและเข้าสู่ช่วงสงกรานต์
ท่านรังสีมองว่าตอนเนี้ยมันหนักแล้วถูกต้องไหมฮะแต่มันจะหนักกว่านี้อีก หนักกว่านี้อีกเพราะว่าแบบนี้ไงที่อธิบดีกรมค้าภายในเราเป็นคนพูดเองว่า อ่ะ ราคาสินค้าเนี่ยมันจะตึงได้แค่วันที่ 8 เมษา ถึงแค่วันที่ 8 เมษา ครับ หลังจากนั้นคือ ก็ต้องปล่อยตาม กลไกของตลาดอย่างนี้เหรอ ถูกตามราคาที่มันจะขึ้นไปราคาสินค้าทุกอย่างจะขึ้น แล้วโดยเฉพาะวันนี้การขนส่งทางเรือก็มีปัญหาปิโตรเคมี โดยเฉพาะเมล็ดพลาสติกก็มีปัญหา ต่อไปมันจะลามถึงปุ๋ยถึงอะไรด้วยนะครับมันกระทบหมดทั้งโลกจริง ๆ รอบนี้ แล้วสงครามครั้งนี้มันเป็นคือยักษ์ชนยักษ์คือสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยเรายังแค่เห็นว่านาโต้กับรัสเซียสงครามอิสราเอลกับปาเลสไตน์เราก็เห็นแค่อิสราเอลกับฮูตีฮามาสฮิสบอลเลาะห์แต่สงครามครั้งนี้สหรัฐโดดลงมาเล่นเองเต็มตัวพอโดดลงมาเล่นเต็มตัวเนี่ยรัสเซียจีนก็เข้าไปสนับสนุนอิหร่านเต็มตัวเหมือนกัน มันก็เลยเกิดการปะทะแล้วก็เกิดการใช้อาวุธที่แบบว่าคนละหมัดเลยนะโรงกลั่นน้ำมันบ่อน้ำมันสถานที่ทางธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธนาคารสถาบันการเงิน ศูนย์ควบคุมเรดาร์แล้วก็ใช้อาวุธกันแบบเอาเรียกว่าสหรัฐเกณฑ์กำลังเนี่ยอาวุธเนี่ยเข้ามาเขาบอกว่าใหญ่มากตั้งแต่หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง จัดเต็ม ใช่แล้วสหรัฐลงมาเล่นเต็มตัวรอบนี้คือเปิดหน้าเล่นเลย แต่มีสัญญาณไหมฮะว่าโดนัลด์ทรัมป์หรือสหรัฐเนี่ยหาทางลงอยู่ถูกต้องไหมครับนั่นเราก็วิเคราะห์มาพักหนึ่งแล้วแหละว่าเขากำลังหาทางลงอยู่นี่ 4 สัปดาห์แล้วเพราะเขาเคยบอกว่า 4 สัปดาห์จะจบ ครับ ท่านรังสีมองว่ามันจะไม่จบนะ4 สัปดาห์นี้ คือแบบนี้ไงหลังจากที่เขาลบกันได้ประมาณ 3 สัปดาห์ฮะประธานาธิบดีทรัมป์ก็ได้โทรหาประธานาธิบดีปูติน ครับ พอคุยกันชั่วโมงหนึ่งวันรุ่งขึ้นประธานาธิบดีอิหร่าน ยื่นเงื่อนไขมา 3 ข้อ อืม ใช่ไหมฮะแล้วก็หายเงียบไปก็ลบกันต่อไอ้เงื่อนไข 3 ข้อก็คือรับกันไม่ได้ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อวานใช่ไหมฮะเมื่อวานหรือ 2 วันที่แล้วประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าถ้าเกิดไม่รับเงื่อนไข ครับ 6 ข้อที่ อืม สหรัฐยื่นไปจะทำลายโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ใน 48 ชั่วโมง ก็คือถ้าไม่เปิดฮอร์มุสด้วยหมาย ถู ถึ ก ง ครั ว่า บ ถ้าไม่เปิดฮอร์มุสให้ ถู มี กครับ การจราจรปกติ ถูก ก็จะ ใช่ ถล่ม ถูก แล้วก็ยื่นไงกันมา 6 ข้อ อิหร่านสวนกลับมาเลยว่าไม่มีการเจรจา แม้ทั้งทรัมป์บอกว่ามีการเจรจาทางลับ อิหร่านก็เพิ่งยืนยันแล้วว่าเขาไม่เคยเจรจากับสหรัฐ แล้วก็พร้อมที่จะโต้ตอบสหรัฐ โดยถ้าเขาบอกว่าถ้าเกิดสหรัฐโจมตีโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ของอิหร่าน เขาจะโจมตีโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ของอิสราเอลที่ใหญ่ที่สุด รวมถึงทำลายธุรกิจทุกอย่างของไซออนิสต์รวมถึงของสหรัฐด้วยในตะวันออกกลางนะครับแล้วยื่นเงื่อนไขกลับมาอีก 6 ข้ออซึ่งเอา รับ ตาม ไม่ได้ คน อยู่แล้ว มาก็คือการยื่นเงื่อนไขเนี่ยผมจะสร้างความชอบธรรมทั้งคู่ ว่าต้องการเจรจาแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมรับเงื่อนไข ก็คือสร้างความชอบธรรมนะครับ คราวนี้ผมมองแล้วเนี่ยฉากทัศน์เนี่ยมันน่าจะเกิด 2 ฉากทัศน์สำหรับจากนี้ไปอีก5 วัน ฉากทัศน์ที่ 1 ครับที่จะเกิดขึ้น คือฉากทัศน์ที่1เนี่ยก็คือว่าสหรัฐเนี่ยอาจจะโจมตีจริง และอาจจะโจมตีก่อน 5 วันที่บอกด้วย ที่ว่าหยุดไปยืดไป 5 วัน เพราะสหรัฐเคยทำมาแล้วถูกไหมฮะว่าก่อนที่ 28 สหรัฐบอกว่าเดี๋ยวจะประชุมที่เจนีวาประมาณวันที่ 10 มีนา ครับ 28 กุมภาสหรัฐโจมตี ซัด แบบ เลย ถูก อ่าง งวดนี้ก็เหมือนกันผมเชื่อว่า คิดว่าจะทำ เป็นไปได้ นี่คือฉากทัศน์ที่หนึ่ง ครับฉากทัศน์ที่หนึ่งก็คือว่าโจมตีแต่ไม่ได้โจมตีแบบว่าทำลายราบคาบ อาจจะโจมตีเวรโดยรอบ หรืออาจจะเสียหายบางส่วน แล้วสหรัฐก็จะประกาศชัยชนะตามสไตล์ทรัมป์ ถ้าอย่างนี้เท่ากับว่าถ้าเป็นฉากทัศน์ที่ 1ที่ท่านพลเอกรังสีพูดก็คือพอโจมตีรอบๆเสร็จปุ๊บโอเค ประกาศชัยชนะแล้วจบแล้วถอนเลย ถูก หาทางลงแบบนี้ ใช่ถูกต้องก็คือทรัมป์เนี่ยเขามีวิธีของเขาอ่ะนี่คือฉากทัศน์ที่หนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าคนทั้งโลกต้องการ อันนี้คือจะดีที่สุด ดีที่สุดเลยแล้วเพราะว่าสงคราม ปึ้ง มันจบ ออก ไง จบ ถูกแล้วก็สหรัฐก็ไม่เสียหน้า ก็หมายความว่าสำเร็จภารกิจตามที่ทรัมป์ประกาศ อันนี้คุณผู้ชมคิดตามนะครับ คิดตามนะครับว่าจริงๆเขากำลังหาทางลงอยู่ ใช่ นะโอเค ฉากทัศน์ที่สองเนี่ย คือ ทำตามที่ว่าเลยระเบิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ราบคาบเลย โอ้ เอาอิหร่านสวนเลยแล้วปิดช่องแคบฮอร์มุสแต่การปิดช่องแคบฮอร์มุสที่อิหร่านพูดว่าปิดตายเนี่ยเขาจะเอาทุ่นระเบิดมาวางทั้งหมด คือไม่ว่าคราวนี้เรืออะไรก็ผ่านไม่ได้ทั้งนั้น แม้ทั้งเรือที่ยอมซื้อน้ำมันด้วยเงินหยวนก็ผ่านไม่ได้นี่คือการปิดตายช่องแคบฮอร์มุสซึ่งอิหร่านก็มีแผนอยู่แล้ว เอาทุ่นระเบิดวางเต็มช่องแคบเลยนะครับ โหถ้าอย่างนี้เท่ากับว่ามันพังหมดเลยนะฮะ ก็นี่นะครับก็ถึงบอกว่าวันนี้เนี่ย
สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น2ฉากทัศน์เนี่ยมันมีความหมายแตกต่างกันชัดเจน เพราะฉะนั้นเราต้องติดตามชั่วโมงต่อชั่วโมง เพราะเราก็ไม่รู้ว่าทำเนี่ยเขาจะทำหลัง5 วันหรือทำก่อน โอเค 5 วัน นี่คือ2ฉากทัศน์ที่ท่านพลเอกรังสีมองว่ามันควรจะเกิดมันจะไม่มีฉากทัศน์ที่3 คือผมมั่นใจว่ามันมีแค่2ฉากทัศน์เนี่ย 2ฉากทัศน์นี้นะทวนกันครั้งหนึ่งฮะฉากทัศน์ที่ 1 คือสหรัฐอาจจะโจมตีก่อน 5 วันด้วย ใช่ แต่โจมตีรอบ ครับ ๆเพื่อที่จะใช้ตรงนี้เป็นข้ออ้างประกาศชัยชนะ ถูก และยุติถอยออก ถูก นี่คือฉากทัศน์ที่ ถูก 1ฉากทัศน์ที่ 2 คือเอาละจัดเต็มเลยโรงไฟฟ้า ครับ จัดไป ครับ ตุ้ม ครับ อย่างที่ตัวเองประกาศไว้ ครั จะ บ ทำพอทำเสร็จปุ๊บอิหร่านซัดกลับ ครับ ปิดช่องแคบฮอร์มุส ครับ ทุ่นระเบิดวาง ครับ ใครก็ไม่ต้องเข้าออก ครับ พังกันทั้งโลก ครับ นี่คือฉากทัศน์ที่ 2 ใช่เพราะอิหร่านประกาศแล้วว่าเขาจะปิดช่องข้ามฮอร์มุสจนกว่าโรงไฟฟ้าเขาจะซ่อมเสร็จ นี่เขามีเงื่อนไขเลยนะถ้าเกิดมาพังโรงไฟฟ้าเขาอ่ะ คุณผู้ชมคิดดูว่าถ้าฉากทัศน์ถ้ามีแค่ 2 ฉากทัศน์นี้จริง ๆ ฉากทัศน์ที่ 1 ย่อมน่าจะดีกว่าสำหรับโลก ครับ ณตอนนี้นะฮะคุณผู้ ค ช ราว ม นี้ฉากทัศน์ที่ 1ก็จะมีปัญหาแทรก ปัญหาแทรกของฉากทัศน์ที่ 1 คืออะไร คือ ท่าน ครับ แป๊บหนึ่งนะฮะท่านพลเอกรังสีผมขออนุญาตคุณผู้ชมนิดเดียวฮะเดี๋ยวขอไปดูเรื่องของการชะลอการโจมตีแหล่งพลังงานของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก่อนนะครับหลังจากที่เราทำรายการถกไปเถียงเมื่อวานนี้เองนะครับโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐโพสต์ข้อความผ่าน Truth Social นี่นะครับบอกว่าสหรัฐกับอิหร่านมีการเจรจาที่ดีมากในช่วง 2 วันที่ผ่านมา เกี่ยวกับการยุติความขัดแย้งในตะวันออกกลาง เขาจึงสั่งให้กระทรวงกลาโหม เลื่อนการโจมตีโรงไฟฟ้า และโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของอิหร่านออกไปเป็นเวลา 5 วัน ฟังเสียงบางช่วงบางตอนครับ Earlier, based on preliminary conversations between the United States and Iran over the past 2 days, I've directed the Department of War to temporarily postpone planned strikes against major energy and electricity targets in Iran. They have very, very big, new, actually, and very expensive, billions of dollars it costs to build them. One missile, one of our powerful ones, and it comes down to the ground like it was made out of dust. But to determine whether a broader agreement can be reached, we've had very good discussions, very, very good discussions. And you have to understand, I know my whole life has been a negotiation, but with Iran, we've been negotiating for a long time. And this time, they mean business. And it's only because of the great job that our military did is the reason they mean business. They want to settle, and we're going to get it done, and I hope. Gone. We eliminated their Air Force. We eliminated all of their air defense, everything. We eliminated everything there is to eliminate, and we eliminated them. We eliminated their leaders. We had the first set of leaders. They're gone. Then they met, 88 people met. And it's sad. I mean, it's sad they couldn't have made a deal. We could have made a deal with them a long time ago. Then the second set, 88 people met to pick a new leader. And they're now extinguished. And then they're meeting again. But now nobody wants to be the leader. It's one of the few political jobs that nobody wants anywhere in the world. Nobody wants. นี่นะฮะเขามั่นใจเหลือเกินนะครับว่าสามารถเจรจาโดยดีได้นะครับคุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปวิเคราะห์ในประเด็นนี้เพิ่มเติมนะครับขอต้อนรับสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับท่านอัธวิทย์สุวรรณภักดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะฮะที่ให้เกียรติรายการนะครับแน่นอนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พูดอย่างนี้นะฮะคุณอัธวิทย์นะฮะท่านพลเอกรังสีนะครับแต่ปรากฏว่าทางด้านของสำนักข่าวฟาร์สนะหรือว่าฟาร์สนิวส์ของอิหร่านก็รายงานบอกว่าท่านอับบาสอารักชีซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านออกมาปฏิเสธนะฮะ ครับ บอกว่าไม่เคยเจรจาอะไรกับสหรัฐและยืนยันนะฮะว่ายังควบคุมช่องแคบฮอร์มุสอย่างเต็มที่อยู่นะครับส่วนประเด็นที่สร้างความฮือฮาก็คือนักข่าวถามว่าใครเป็นผู้ควบคุมช่องแคบฮอร์มุสล่ะถามทรัมป์นะครับคุณผู้ชมทรัมป์จะตอบว่าอย่างไรคุณผู้ชมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์กันต่อกับท่านพลเอกรังสีและคุณอัธวิทย์นะครับสักครู่เดียวถกไม่เถียงครับกลับมาที่ถกไปเถียงกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับท่านอัธวิทย์แล้วก็ท่านพลเอกรังสีนะฮะพูดคุยกันต่อนะฮะท่านพลเอกรังสีผมขออนุญาตนะฮะ ได้ครับ ท่านพูด2ประเด็น2ฉากทัศน์นะครับคุณอัธวิทย์ฟังไปเดี๋ยวผมทวนนะครับฉากทัศน์แรกที่ท่านพลเอกรังสีมองก็คือว่าสหรัฐอเมริกาโจมตีอาจจะก่อน5 วันในกำหนดที่เขากำหนดไว้ด้วยโจมตีเพื่ออะไรฮะโจมตีเพื่อหาทางลงความหมายคือโจมตีรอบๆแหละให้มันดูเหมือนว่าเรา
โจมตีแล้วประกาศชัยชนะ ครับ แล้วถอนเลย ครับ ฉากทัศน์ที่ 1 ฉากทัศน์ที่ 2 ก็คือระเบิดโรงงานเลย ครับ คูนิวเคลียร์อะไร ตามที่ ไม่สน ประกาศ อะตามที่ประกาศจัดเต็มอัดเต็ม คราวนี้อิหร่านตอบโต้กลับแน่นอนนะปิดช่องแคบฮอร์มุสวางทุ่นระเบิดต่างๆ คราวเนี้ยจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยฉากทัศน์ที่ 2 นี่คือ 2 ฉากทัศน์ที่มอง ครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศนะให้แถลงข่าวบอกว่าเขามีการพูดคุยกับอิหร่านและเป็นไปในทางที่ดี แล้วผู้นำสูงสุดของอิหร่าน ก็ไม่แน่ใจว่าท่านไหนเหมือนกันนะเขาไม่ยอมเปิดชื่อนะครับ แต่ก็บอกว่านักข่าวก็ถามว่าสุดท้ายเนี่ยใครกันแน่เป็นคนควบคุมช่องแคบฮอร์มุสท่านตอบว่ายังไงก่อนที่จะวิเคราะห์ไปฟังท่านนิดเดียวฮะ We're looking for all of the things that we've been talking about. We want to see no nuclear bomb, no nuclear weapon, not even close to it, low key on the missiles. We want to see peace in the Middle East. We want the nuclear dust. We're going to want that. And I think we're going to get that. We've agreed to that. Yeah, we've agreed to that. You want the enriched uranium before you can end this And we war. want no enrichment. Will Iran still be able to control the flow of oil? Be jointly controlled. By who? Maybe me. Maybe me. You want the United States to be in Me control and of the Ayatollah, whoever the Ayatollah is, whoever the next Ayatollah. Look, and there'll also be a form of a very serious form of a regime change. Now, in all fairness, everybody's been killed from the regime. They're really starting off. There's automatically a regime change. But we're dealing with some people that I find to be very reasonable, very solid. We're looking for all of มุมการเมืองคุณอาทิตย์ผมถามแบบตรงๆเลยนะนี่คือการบลัฟของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกหรือเปล่าที่ออกมาบอกว่าเขาคุยกับทางอิหร่านแล้วก็บอกว่าจะควบคุมฮอร์มุสร่วมกันคุณอาทิตย์มองไงประเด็นนี้ ผมว่าสถานการณ์เนี่ยแน่นอนเดี๋ยวมันช็อตแล้วแหละ คือตอนนี้มันมีบางส่วนที่ระเบิดลง มันทำให้พลังงานมีการช็อตเกิดขึ้นในพวกเหมือนเราสูบกาแฟดูกาแฟ มันมีช่วงหลอดอากาศแล้ว เพราะฉะนั้นแต่ละประเทศต้องไปแก้ไขตรงนี้ แล้วผมคิดว่าขณะนี้ก็มีแรงกดดันสูง เพราะทุกประเทศเนี่ยเราเห็นว่าช่องแคบฮอร์มุสปิดไม่ได้ เดี๋ยวกฎแห่งป่ามันทำงาน มนุษย์เนี่ยถ้าเกิดทรัพยากรมันน้อย มันต้องลบกันเพื่อให้ได้เปิดช่องแคบฮอร์มุสเพราะฉะนั้นผมเขารู้แล้วตรงนี้เป็นชนวนสำคัญแล้วอย่างผมคิดว่าดูจากข่าวในหลากหลายประเทศเนี่ยเริ่มรู้แล้วว่าช่องแคบฮอร์มุสปิดเนี่ยตัวเองจะต้องมีสภาวะเรื่องเศรษฐกิจถดถอย แล้วคนในประเทศก็จะมีปัญหาการบริหารงานทางการเมืองประเทศก็จะยากยิ่งขึ้น ผมคิดว่ากฎแห่งป่ามันจะเริ่มทำงานเพราะอะไรเพราะทรัมป์เองเนี่ยไม่นับถือกติกาโลกเลยจะบุกก็บุกนะครับแล้วก็ถ้าเป็นอย่างนั้นผมคิดว่าสงครามนี้ไม่น่ายืดเยื้อผมว่าจบเร็ว ส่งสัญญาณแบบนี้จบเร็ว แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งทองคำเนี่ยแปลกประหลาดเหลือเกินทองคำเนี่ยมันราคามันลง มันล่วงมาเรื่อยๆ ผมคิดว่าสงครามจบเร็ว จบน่าจะเร็ว ส่วนเรื่องการแก้ปัญหาพลังงานเนี่ยยังคงมีต่อเนื่อง เพราะหลายจุดสำคัญมันถูกบอมถูกทำลายลงครับ แต่สงครามจะจบเร็วเพราะการออกมาให้สัญญาณแบบนี้ เห็นสัญญาณอย่างนี้ ราคาทองคำส่งผลทำไมทองคำลงจังนะครับในขณะอย่าลืมว่าไอ้ตอนแรกอะที่ก่อนจะเปิดสงครามทองคำมันก็ขึ้นแบบไม่มีเหตุผลเหมือนกันนะแล้วพอเรือรบหลวงสหรัฐเข้าน่านน้ำเนี่ยเรารู้แล้วมันต้องมีปฏิบัติการที่ในคาบสมุทรนั้นแน่นอนนะครับมันก็มีสัญญาณบอก แต่ตอนนี้ผมว่าทองคำเป็นตัวส่งสัญลักษณ์ที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะว่าสงครามอาจจะสั้นลง นั่นหมายความว่าคุณอาทิตย์มองคล้ายๆกับฉากทัศน์ที่หนึ่งของท่านพลเอกรังสีหรือเปล่าที่อาจจะแบบปฏิบัติการสั้นๆนิดหน่อยปุ๊บแล้วประกาศชัยชนะแล้วถอนตัวเลย ผมคิดคล้ายลักษณะแบบนั้น คือต้องถอนตัว เพราะว่าดูแล้วต้องถอย อย่าลืมว่าการสนับสนุนกองกำลังเนี่ยไปในตรงนั้นเนี่ยมันใช้เวลานะการเดินเรือก็ดีต่างๆ มันใช้เวลาในการเดิน ถ้าไม่วางแผนล่วงหน้าเนี่ยไม่มีทางไปถึงในเวลานั้น ผมคิดว่าสหรัฐส่งสัญญาณว่ารู้แล้วว่าอิหร่านเขาก็สู้เต็มที่แต่ใจเชื่อเถอะถ้าปล่อยสถานการณ์นี้เนิ่นนานออกไปเดี๋ยวกฎแห่งป่ามันทำงานกฎแห่งป่าทำงานเนี่ยหมายความว่ามันจะเจอสหบาทานานาชาติเกิดขึ้นในบริเวณนั้นคือถ้าแต่ละคนเข้าต้องไปดูกองเรือของตัวเอง ส่งกองทัพเข้าไปดูกองเรือของตัวเองเดี๋ยวมันจะมั่วบริเวณนั้น ผมคิดว่าถ้าไม่จัดระเบียบให้ดีเดี๋ยวสงครามนี้จะบานปลายแล้วผมเชื่อว่าจบเร็ว ถ้าอาการนี้นะใกล้ละ แล้วคิดว่าสหรัฐมีการคุยกับอิหร่านนอกรอบหรือเปล่าแบบทางลับหรือเปล่าอย่างที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังจะบอกนะว่าเราได้คุยกับอิหร่านแล้วแต่อิหร่านมาปฏิเสธนะอิหร่านบอกเฮ้ยไม่เคยคุยอะไร เราไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้นำอิหร่านผู้นำอิหร่านก็ต้องพูดอย่างเงี้ยบอกว่าไม่ได้คุยถึงคุยก็ต้องบอกว่าไม่ได้คุยอยู่ดีครับ การเมือง ครับ เป็นอย่างนี้ เพราะมันเข้าขั้นตอนการสู้รบอ่ะแล้วอิหร่านเนี่ยมันใกล้เคียงกันนำไปสู่สงครามศาสนาเต็มแก่เต็มทนแล้วการปลุกระดมเขาต้องยกขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาไปทำท่าทีอ่อนในการเจรจากับสหรัฐในทางบริบทแบบนี้ผมว่ายากนะไม่งั้นเขาไม่ลุกไปถึงขนาดว่าจะปิดช่องแคบฮอร์มุสซึ่งไม่ใช่ดินแดนของเขาก็ล้ำไปถึงขั้นนั้นแล้วเพราะฉะนั้นเขาไปสุดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็จะบอกว่ามาเจรจาฝั่งหนึ่งจะลบอีกฝั่งเจรจาเนี่ยเขาไม่เสนอท่าทีอย่างนี้อยู่แล้ว
แต่มันเป็นไปได้ไหมฮะที่โดนัลด์ทรัมป์ออกมาพูดนี้เพื่อที่จะให้ราคาน้ำมันมันดิ่งลง อ๋อแน่นอน หรือเปล่า ทรัมป์ เพื่อ ทรัมป์ ที่จะ ต้องเป็น เพื่อที่จะซื้อเวลาป่ะ ผม เพื่อ ว่า ซื้อเวลาก่อน ผมว่าทรัมป์เป็นห่วงราคาน้ำมันแน่นอน แล้วแรงกดดันจากทั่วโลกนั้นตอนนี้ก็เกิดขึ้น ปัญหาทั่วโลกเกิดขึ้นเพราะอะไรเกิดขึ้นเพราะสหรัฐอเมริกาเนี่ยเล่นบทนักเลงอะไม่เคารพกติกาโลกก็ทำแบบนี้คือก็ต้องเข้าใจว่าปัญหาช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยมันขู่จะปิดมานานแล้วนะตอนสมัยคุณพีรพันธ์เป็นรัฐมนตรีพลังงานผมอยู่นั้นก็ขู่แบบนี้เราก็ต้องรักษาระยะน้ำมันให้ดี แต่ตอนนี้ไม่ใช่มันปิดจริงแล้วมันจะเกิดสภาวะวิกฤตเรื่องของราคาน้ำมันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแล้วครับ อันนั้นตัดภาพมาที่ท่านบริรังสีเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยในประเด็นที่ว่ามันจะจบเร็วเข้าที่หนึ่งนะฮะอันนี้น่าวิเคราะห์ต่อนะฮะอยากรู้เหมือนกันว่าท่านพลเอกรังสีคิดยังไงเนี่ย ก็คือแบบนี้ไอ้ฉากทัศน์ที่หนึ่งที่ผมบอกว่ามันจะจบเร็วเนี่ยแต่มันจะมีปัญหาแทรกซ้อน อ่ะใช่ท่านบอกแทรกซ้อนอะไร ครั ฮะ บคือถ้าสหรัฐถอนตัวเนี่ยสหรัฐอาจจะมีเงื่อนไขกับอิหร่านว่าต้องปล่อยอิสราเอลด้วย คราวนี้เป็นไปได้ไหมว่าอิหร่านจะปล่อยอิสราเอลหรือเปล่า ให้ผมเดาใจผู้นำอิหร่านผมว่าเขาไม่มีทางปล่อยอิสราเอล เพราะต้นกำเนิดจริง ๆ นะเขาว่ากันว่าคืออิสราเอลด้วยซ้ำนะที่ ใช่ มันเกิด ฮะ การ ถูกต้องนะครับ แล้ววันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าความถูกต้องความชอบธรรมแล้ว แล้ววันนี้อิสราเอลนี่ไอรอนโดมก็หมดแล้ว เพราะว่าอิหร่านยิงจรวดเข้าไปนี่เขาบอก100 ลูกเข้าจุด100 ลูก ก็คือหมดศักยภาพในการป้องกันจริงๆเพราะว่าอิสราเอลเขาลบมาต่อเนื่องเหมือนกันนะกับปาเลสไตน์ถูกไหมฮะ กับอิหร่านล็อตแรก นั่นหมายความว่าถ้าจะจบเร็วคือต้องรับเงื่อนไขตรงที่ว่าหยุดต้องหยุดอิสราเอลหมายถึงอิสราเอลต้องหยุดด้วยกับอิหร่านด้วย เพราะแล้วผมเชื่อว่าไซโอนิสต์ไม่มีทางยอมปล่อยอิสราเอลให้โดนกระทืบรอบนี้ นี่ไงมันคือมัน กลายเป็นไม่จบอ่ะสิ ใน ฮะ ฉากทัศน์หนึ่งมันมีแทรกซ้อนไง มันก็เลยไม่จบเนี่ย แต่ครั้นี้ถ้าฉากทัศน์ที่สองเนี่ยถ้าทำโจมตีจริง ๆ แบบที่ว่า ฮะ อิหร่านสวน ฮะ สงครามยกระดับทันที และจะเข้าทางรัสเซียกับจีน ถ้าผมเป็นปูตินกับสีจิ้นผิงวันนี้เนี่ยผมดึงเกมยาว โอ้ อ้าวก็ พังทั้งโลกนะ ไม่หมัดต่อหมัดคุณอย่าไปคิดว่าพังทั้งโลก เขาคิดว่าของเขาอยู่ได้อีกฝ่ายหนึ่งพัง เพราะคุณอย่าลืมว่าวันนี้มันมีมหาอำนาจสองขั้วการที่จะให้มหาอำนาจสองขั้วนี้จบเนี่ยมันจะต้องมีฝ่ายหนึ่งที่แพ้ราบคาบแบบสมัยสงครามโลกครั้งที่สองคือฝ่ายอักษะกับฝ่ายพันธมิตรคุณเห็นว่าเพราะรอบนี้นะเอาอันนี้ถ้าคุณจบแค่ตรงนี้สหรัฐถอนตัว ผมเชื่อว่าสหรัฐก็จะไปเปิดที่ใหม่ ที่เขาบอกแล้วคิวบา อ่ะ แต่ผมเชื่อว่าคิวบาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ละเร่งด่วนคือพม่า ไปที่เมียนมาเหรอฮะ ถูกคุณเห็นไหมว่าสานัตกอทูเลเกิดขึ้นมาได้ไง คุณทีม รู้จักสานัตกอทูเลไหมเคยได้ยินใช่ป่ะกะเหลี่ยงเคนยูที่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะ ฮะ สหรัฐเนี่ยไปซัพพอร์ตกะเหลี่ยงเนี่ยเพื่อตั้งสหรัฐกอทูเลประกาศแยกตัวจากพม่า ถามว่าทำไมหนึ่งถ้าคุณจะปิดล้อมจีนโดยยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเนี่ยคุณต้องได้พม่า โอเค เพราะพม่าคือแร่เอิร์ธแหล่งใหญ่ของจีน พม่าคือแหล่งก๊าซเพราะท่อก๊าซของจีนเนี่ยจากยะไข่ผ่านมันดาเลย์เข้ามณฑลยูนานเลี้ยงตอนใต้ของจีนทั้งหมด อืม เพราะฉะนั้นวันนี้ทำไมเขาถึงต้องการท่าเรือทับละมุ เพื่อตรงนี้ ทำไมเขาต้องการท่าเรือเมืองเหลี่ยมของกัมพูชา นี่ไงครับ มัน นี่ไงเพราะว่ามันเป็นยุทธศาสตร์ของโลกคุณเข้าใจไหมว่าวันนี้มหาอำนาจเขาชนกันเนี่ยเขาไม่สนใจนั้นแต่ว่าทรัมป์เนี่ยเขาเป็นคนที่เป็นนักการเมือง100%คือ ตรงไหนที่เขาคิดว่าเป็นอุปสรรคของเขามีการยืดหยุ่นเขาปรับแผนเขาจะไม่หัวชนฝา เพราะฉะนั้นคุณอย่าคิดว่ามันจะจบนะ แต่ว่าเรามองแค่ฉากทัศน์ที่หนึ่งว่ามันจะจบเพราะว่าทรัมป์ไปต่อไม่ได้เหมือนกัน เพราะวันนี้ทรัมป์เจอจรวดเข้าไปทรัมป์ก็คิดหนักว่าอยู่ต่อก็มีแต่พังกับพัง คุณรู้ไหมว่าทำไมกองเรือ3กองเรือ ทั้ง J.R. Ford ทั้ง ครับ อับราฮัมลินคอล์นทิโปลีทำไมต้องถอนไป1,000 กว่ากิโล โดนนะฮะ อิหร่านปล่อยโดนใต้น้ำลงไป เขาโดนนะฮะ ถูกไม่โดนใต้น้ โดน ำ ใต้ แล้ว น้ำ ไหน ด้วย จะโดนบนอากาศ ไหนจะจรวดไฮเปอร์โซนิก โดนทุกทิศอ่ะ ถูกเพราะฉะนั้นเขาต้องถอนไงมันมีอะไรมากกว่านี้นะครับ ที่เราจะต้องรู้ไงเพราะว่าจากนี้ไปคุณได้มาชั่วโมงต่อชั่วโมง เพราะมันมีผลกับไทย100%วันนี้ แล้วเราจะเอายังไง เราควรเอายังไงดีฮะ ผมเป็นห่วงเรื่องสถานการณ์น้ำมันมากกว่านะครับ คือน้ำมันตอนเนี้ยผมคิดว่าเราขาดช่วงน้ำมันแน่นอน เพราะว่า
ฮอร์มุสมันปิดเนี่ยแน่นอนเราส่งน้ำมัน3หลักนะประเทศนะซาอุดิอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็สหรัฐอเมริกา ครับ 2 อันใหญ่เนี่ยมันต้องผ่านช่องแคบฮอร์มุสวันนี้มันปิดไปแล้วเนี่ย2 สัปดาห์กว่าๆแล้ว ครับ เพราะฉะนั้นมันช็อตแน่นอน เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมการเพื่อบริหารการช็อตของน้ำมันในห่วงเวลานั้น แต่ในขณะนี้มันยังไม่ช่วงมันไม่ใช่ช่วงเวลาน้ำมันช็อตเรายังบริหารหน้าปั๊มมีปัญหาเลย อันนี้ต้องมานั่งตบก่อนว่าเราจะเอาแบบไหน เจรจากับโรงกลั่น6 โรงของเราให้เรียบร้อยก่อน ว่าสถานการณ์นี้ไม่ใช่สถานการณ์แบบเขาเรียกอะไรอะมาคำนึงเรื่องเสรีภาพตลาดโลกอะไรไม่ใช่แล้ว ตอนนี้คือต้องเอากฎหมายเนี่ยมาขีดก่อนมันคือวิกฤตนะอันนี้ผมจะเห็นเนี่ยความกังวลใจผมนี่ตั้งแต่วันแรกๆที่รัฐบาลออกมาเนี่ยใช้กฎหมายเรื่องการค้าน้ำมันปี 43 ซึ่งกฎหมายการค้าน้ำมันปี 43 เนี่ยมันห้ามเรื่องของการจำหน่าย แต่มันไม่ใช่ห้ามเรื่องการส่งออก เหมือนเขาเลือกใช้เครื่องมือผิดในสภาวะที่มันต่างกัน ที่จริงตอนนี้มันเป็นวิกฤตแล้ว เขาต้องใช้กฎหมายแก้ไขและป้องกันสถานการณ์ภาวะการขาดแคลนน้ำมันปี 2516 ซึ่งอยู่ในยุคของอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายกรัฐมนตรี ต้องหยิบมาใช้ แล้วเขาก็หยิบมาใช้หลังอย่างที่เราบอกจริงๆ แต่เอามาใช้ครึ่งเดียวคือเอามาใช้เรื่องการห้ามส่งออก แต่ดันไม่เอามาใช้เรื่องการตรึงราคาน้ำมัน ซึ่งจริงๆ เขาควรจะเอาอันนี้มาใช้เรื่องการตรึงราคาน้ำมันโดยไม่ชดเชย เพราะเนื่องจากว่าเป็นสต็อกเก่า เพราะฉะนั้นการบริหารพลังงานของประเทศณตอนนี้คือโจทย์ number one number one โจทย์ของประเทศก่อน แน่นอน นี่ทั้งที่ยังไม่ได้ขาดนะฮะ ไอ้ลบอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาก่อน ไอ้ เอาเรื่องน้ำมันก่อนตอนนี้ น้ำมันยังไม่ได้ขาด ครับ ถูกต้องไหมครับ ไม่ เพราะ ขาด เขาบอกว่ามันไม่ขาดเพียง คื แต่ อ ว่ามันหน้าปั๊มมันไม่มี เนี่ ไม่ ย ต้องไปหาว่ามันอยู่ที่ไหนยังไง ถูกครับ ต้อง คุณทิน ไหม ถูก ใช่ไห ค ม รับ ฮะเพื่อที่จะให้หน้าปั๊มมันไม่ขาด แล้วเป็นความประหลาดใจของผมมาก ประหลาดใจว่า ประหลาดใจว่าตอนที่พวกผมอยู่ที่กระทรวงพลังงานตอนปี 68 เนี่ย แล้ว ต้นปีเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเรากลั่นน้ำมันได้วันละล้านบาร์เรล ประมาณ100 หนึ่ง กว่า หนึ่งบาร์เรลมันเท่ากับ 159 159 ลิตรอ่า เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าวันหนึ่งเรากลั่นน้ำมันได้ 159 ล้านลิตร นี่คือปกติที่เราทำได้อ ปก ยู่ ติ แล้ว ใช่ครับ แล้วเราเป็นประเทศในอาเซียนเนี่ยยักษ์ใหญ่ 2 ประเทศคือสิงคโปร์กับไทย ครับ นะสิงคโปร์กับเราเนี่ยพอๆเวลาล้านบาร์เรลพอกันก็ 150 ล้านลิตรอ่ะคำถามว่าเฮ้ยแล้วขาดได้ไงอ่ะมีคำสั่งห้ามส่งออกน้ำมันอีกต่างหากส่งได้เฉพาะแต่พม่ากับลาวซึ่งนิดเดียวแล้วขาดได้ไงครับ พอในตัวเลขบอกไม่ขาด ฮะ แต่พออยู่หน้าปั๊มขาด แสดงว่ามีปัญหาถูกไหมแล้วคนจะถามว่าไอ้โม่งคือใครไอ้โม่งคือใคร ผมก็พูดเนี่ยแหละ เอาไหนไอ้โม่งคือใครไอ้โม่งคือใครเดี๋ยว ไอ้โม่ง คุณอัศวิน คือ จะพูดแป๊บนึงครับผมขออนุญาตพักสักครู่ผมต้องพักอีกทีนึงนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังนะฮะไอ้โม่งคือใครไอ้โม่งคือใครชี้ให้มันชัดไปเลย และหลังจากนี้ท่านพลเอกรังสีมองยังไงท่านอัธวิทย์มองยังไงว่าตกลงเราจะต้องทำไงเพื่อให้เราผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ทั้งที่เรามีน้ำมันอยู่นะครับและเดี๋ยวมันจะเป็นจังหวะของมันนะฮะมันจะมีช่วงขาดตอนด้วยคุณอัธวิทย์พูดนะฮะหลังจากนี้มันจะมีช่วงขาดตอนไอ้ช่วงขาดตอนที่ท่านพลเอกรังสีบอกนี่แหละครับเราจะบริหารยังไงพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรี ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด กลับมากันต่อนะครับถกไม่เถียงครับยังอยู่กับท่านอัธวิทย์นะฮะและท่านพลเอกรังสีคุณผู้ชมครับเอาอย่างนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ตะวันออกกลางกับประเทศไทยนะครับมันเป็น2เรื่องที่มันเป็นเรื่องเดียวกันนะฮะมันกระทบกันไปมาคุณผู้ชมครับแต่ผมอยากจะเอาประเด็นของประเทศไทยก่อนนะตอนนี้เอาให้มันเคลียร์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปต่างประเทศอีกครั้งหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับประเทศไทยฮะคุณอัธวิทย์บอกไอ้โม่งตกลงมันมีไหมไอ้โม่งเพราะก่อนหน้านี้เราก็ผลิตอยู่ที่ประมาณ1 ล้านบาร์เรลน้ำมันต่อวัน วันต่อวัน ซึ่งประมาณสักตีไปกลมๆ150 ล้านลิตร 150 โดยประมาณ ครั นะ บ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราทำได้อยู่แล้ว แต่ตอนนี้คำถามคือว่าแล้วทำไมวันนี้มันถึงขาด แล้วมันหายไปไหน ก็เลยถามหาไอ้โม่ง ใช่ ถูกต้องไหมฮะแล้วตกลงไอ้โม่งคือใครฮะ คือเราชอบถามหายโม่งก็ถามว่าใครเป็นคนกักตุน อ่า ผมจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของระบบ และระบบคนที่กักตุนก็คือโรงกลั่นและคลังน้ำมันที่อยู่ภายใต้โรงกลั่นนั่นแหละ ประเทศไทยมีโรงกลั่น6 โรงก็ไปว่าเอาแล้วกันว่าใครอยู่ในเครือข่ายนี้บ้างนะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้น เพราะว่าตอนนี้โรงกลั่นเขาไม่ยอมคายของออก แล้วรู้ได้ไงว่าโรงกลั่นเขามีน้ำมัน ก็ผมบอกแล้วว่าในห่วงเวลาเดียวกันในปี2568ที่ผมอยู่ที่กระทรวงพลังงานเนี่ยเวลาเราดูน้ำมันเนี่ยน้ำมันมันคือล้านบาร์เรลล้านบาร์เรลคูณเข้าไปกับ159ลิตรเนี่ยมันก็ตก159ล้านลิตรซึ่งมันเพียงพอสิงคโปร์ก็ได้เท่านี้ไทยก็ได้เท่านี้เรายักษ์ใหญ่ในอาเซียนครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีคำสั่งห้ามส่งออกน้ำมันเข้าไปอีก
มันก็ชัดสิน้ำมันมันต้องมี มันต้องเหลือดิ ต้องเหลือดิครับ คราวนี้เวลาเปเปอร์เสนอท่านนายกรัฐมนตรีไปมันก็เหลือนี่อ้าวแล้วทำไมไม่แปลกใจว่าโรงกลั่นไปไหนเพราะว่าโรงกลั่นโทษทีไม่แปลกใจว่าทำไมแล้วหน้าปั๊มหายไปไหน แล้วทุกคนก็ไปหายโมง เช่น ไปจับผิดที่อ่างทองไปนู่นมานี่ เวลาจับนี่จับเท่าไหร่ จับได้ที 20,000 ลิตร 20,000 ลิตร 300,000 15,000 ลิตรอ้าวมันคือเท่าไหร่รู้ป่ะมันคือรถ1 คันรถที่เราเห็นรถน้ำมันที่เข้าไปในคันหนึ่งมันใส่ได้ประมาณ 20,000 ลิตรคือเราพูดเหมือนมีการกักตุนเยอะแยะมันคือกักตุนแค่รถ1 คันก็ 20,000 ลิตร100,000 ลิตรก็5 คันเยอะไหม ไม่ได้เยอะาก ไม่เยอะครับ ผมถึงบอกว่าแล้วมันจะมีใครแหละที่มีภาชนะใหญ่ขนาดเก็บได้ก็คือโรงกลั่นแล้วก็คลังน้ำมันนั่นแหละนะครับที่อยู่ ไม่ใช่ ภา ป ย ระ ใต้โรง ชาก ลั่ ช น นเหรอไม่ใช่ประชาชน จะเก็บ เหรอ ยังง ไม่ใช่ประชาชนอย่างท่านพลเอกรังสีผมหรือว่าท่านอัธวิทย์เหรอว่าเรากักเราใช้เยอะ ประชา เรา ชน ตื่นตระหนก เนี่ยนะ เราตื่นตูมไงแต่ก่อนเราเติมน้ำมันเรารอให้น้ำมันเหลือแค่ขีดเดียว ค่อยไปเติมเต็มถัง แต่พอตอนเนี้ยเราใช้ไปได้แค่ขีดเดียวเรารีบไปเติม นี่ไปเติมเลย ออ ไม่ใช่หรอกครับ มันไม่ใช่ประชาชนเหรอ มันเป็นสภาวะที่อยู่ในคลังนั่นแหละ โอเค คราวนี้ผมจะเล่าให้ฟัง จบ ว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้น ในวันแรกๆน้ำสงครามเนี่ยมันเกิด อ่ะ 28 กุมภา มันเป็น เริ่มต้น วันแล้วเช้ามาวันจันทร์วันอังคารเนี่ย ฮะ พอเกิดมาตูมปุ๊บมันเกิดกลไก 2 ราคาน้ำมัน ปกติน้ำมันมันจะมีราคาค้าปลีกกับค้าส่ง ฮะ อ่ะถ้าค้าปลีกก็หน้าปั๊มน่ะประมาณ 30 บาทดีเซล ถ้าเกิดได้ขายส่งเนี่ยมันต้องผ่านคนกลางที่เรียกว่าจ็อบเบอร์จ็อบเบอร์คือพ่อค้าที่เขาลดน้ำมันไปเอาที่คลังไปเอาที่โรงกลั่น ปกติแล้วราคามันห่างกันอยู่ 2 บาทกว่าถึง 3 บาท แล้วจ็อบเบอร์เขาจะไปส่งทางไกล บวกค่ารถเข้าไปประมาณ 4,500 หรือ 5,500 6,000 แล้วแต่ เขาไปส่งใคร ไปส่งพวกปั๊มหลอดเล็กๆ ไอ้พวกปั๊มเล็กๆ ที่ไม่ได้เป็นแฟรนไชส์ ไปส่งพวกทำถนนเหมืองที่เขาต้องใช้เครื่องดีเซลในการขุดเจาะ เพราะฉะนั้นเขาก็ทำแบบนี้ รู้ไหมวันที่รัฐบาลเกิดสงคราม แล้วน้ำมันมันเป็น 2 ราคา หน้าปั๊มไม่ถึง 30 ที่ค้าส่ง 50 บาท ปตทขายอยู่ 50 บาท บางจากขายอยู่ 38 บาท ห้ามเกิน 100,000 ลิตรต่อ 1 เจ้า แล้วแต่ละโรงกลั่นก็ขายคนละราคา แต่สูงกว่าใน หน้าปั๊ม อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ทุกภาคอุตสาหกรรมเขาซื้อหมดทุกราคา เพราะอะไร เพราะเขาหยุดเครื่องจักรไม่ได้ เขาทำถนนอยู่เขาส่งงานไม่ทันเขาพังพอดี ก็เลย ซื้อหมด มา 2 ราคา พอ 2 ราคาเกิดอะไรขึ้นก่อน 1. ปั๊มหลอดหายไปจากระบบ เพราะมันแพง 2. ไอ้โรงกลั่นเองเนี่ยตัดโควต้า ปั๊มน้ำมันที่เป็นแฟรนไชส์ถ้าปั๊มของตัวเองอย่างปตทแล้วเป็น OR เงี้ยไม่ตัด แต่ถ้าเป็นปั๊มน้ำมันคุณทินไปเปิดปั๊มน้ำมันปตทเขาตัด คุณทินเคยได้อยู่10,000เขาตัดคุณทินเหลือ 5,000 ครับ เพราะฉะนั้นขาดไปอีกไหม ครับอ่า ขาดไปอีกฮะรวมไปถึงคนที่เป็นปั๊มน้ำมันรายย่อย เขาบอกว่ารถเขาวิ่งมาที่เขาเนี่ยถ้าเขาใส่ประชาชน 30 บาท เกือบ30 บาท แต่ถ้าเขาวิ่งจากคลังแล้ววิ่งตรงไปที่หน้าปลีกเลยเขาได้ 50 บาทอะแล้วรับเงินสดนะ แต่ถ้าเกิดคุณมารอชดเชยจากกองทุนน้ำมันอะคุณต้องชดเชยผ่านโรงกลั่นมาที่ปั๊มนะก็ตีหัวเข้าบ้านก่อนเลยดีครับ เพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยมันถึงช็อตออกไปเพราะว่าราคามันมี 2 ราคาอ้าวแล้วแก้ยังไงอ่ะก็ต้องแก้โดยสั่งให้มีราคาเดียวไง กระทรวงพาณิชย์เนี่ยน้ำมันเป็นสินค้าควบคุมอ่ะก็ต้องสั่งให้เป็นสินค้าควบคุม ครับ ฟิกราคา ในขณะที่กองทุนก็กระทรวงพลังงานเองเนี่ยก็มีกฎหมายด้วยชื่อพระราชกำหนดแก้ไขและป้องกันสภาวะการขาดแคลนปี 16พรกปี 16 คุณก็ให้นายกสั่งสิให้เป็นราคาเดียวมันก็จะจบนะ ตอนนี้สั่งแค่ห้างส่ง แล้วพอมาสัปดาห์ที่ 2 มันก็บานต่อไปอีก บานไปยังไง 1. โรงกลั่นไอ้ปั๊มน้ำมันแต่ละปั๊มก็โดนบีบสต็อกบีบโควต้าลงเพราะเป็น 2 ราคาลงไอ้น้ำมันปั๊มน้ำมันก็เลยบอกเฮ้ยถ้างั้นอย่าทะเลาะกันดีกว่าให้เติม500พอประชาชนก็ยิ่งตกใจหนักเข้าไปอีกไว้เติม500คราวนี้ไปที่ไหนก็ได้เติม500ทุกที่ทุกปั๊มอ่ะ ปัญหาคือมันไม่มีให้เติมด้วยนะ มันไม่มีให้เติมด้วย แต่เขาก็ลดลงมาให้เหลือ500อีก เราจะเริ่มเห็นว่ากลไกราคาเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะไม่ไปชี้ให้ชัดว่าต้องฟิกราคาคราวนี้ทำไม เดี๋ยวก่อนนะ คราวนี้ถามว่าทำไมฟิก ตั้งใจให้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม มันแน่นอนระบบมันเป็นอย่างนี้ คราวนี้ผมถึงบอกว่า6โรงกลั่นเนี่ยต้องคุยให้เคลียร์ก่อนนะ ครับ น้ำมันไม่ใช่ทองคำนะ ทองคำเนี่ยคุณซื้อเมื่อวาน 50,000 วันนี้ขึ้นไป 80,000 คุณขายได้ 80,000 คุณจะบังคับให้คุณขาย 50,000 ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีอะไรไปรองรับ แต่น้ำมันเนี่ยผมบังคับได้ให้คุณขาย 50,000 ในราคาทุนคุณ เพราะอะไร เพราะเรามีกองทุนน้ำมันที่มาจากเงินประชาชนมารับขาดทุนให้คุณ โอเค ธุรกิจอะไรอะที่มันรับขาดทุนให้คุณได้ด้วย แล้วผมบอกให้คุณขายราคานี้ แล้วแต่มันเป็นพื้นฐานของสินค้าทุกอย่าง มันเลยกลายเป็นธุรกิจผูกขาดโดยธรรมชาติ และถ้าวันนี้กระทรวงพลังงานยังทำงานแบบนี้ แล้วไม่นำเสนอนายกรัฐมนตรีให้มันถูกล่องถูกมวยนะเพราะอะไรท่านปลัดท่านอธิบดีนั่งบอร์ดน้ำมันกี่ที่ นั่งบอร์ดโรงไฟฟ้ากี่ที่ ผมถึงบอกว่าเสนอให้ดีนะครับ
ให้มีราคาเดียวก่อน ไม่งั้นโครงสร้างจะปั่นป่วนแบบนี้ทั้งที่มีน้ำมันอยู่ในระบบ ท่านพลเอกรังสีมองในประเด็นนี้ยังไงครับคือเหมือนท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้รับข้อมูลครบถ้วนเหรอหรือว่ามีคนพยายามจะทำให้มันเป็นอย่างนี้ ก็ที่คุณอภิวิทย์พูดอ่ะก็คือคุณต้องกำหนดราคาเดียวให้ได้ ไม่ใช่คุณไปแยกนะเพราะว่าไอการน้ำมันเนี่ยมันเป็นสินค้าควบคุมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องให้มันอยู่ในราคาเดียวทั้งค้าปลีกค้าส่งอะนั้นคนมันก็วิ่งหนีไปหาไอตัวที่ขายได้ราคาหมดก็คือพวกเอกชนที่รับซื้อในทุกราคาไม่อั้นมันก็ไปตรงที่ปั๊มเพราะวันนี้เนี่ยเราต้องไปเช็คอีกอย่างว่าไอการกลั่นน้ำมันเนี่ยมันวันละ1 ล้านบาร์เรลเหมือนเดิมหรือเปล่าไอ้น้ำมันพวกนี้ไปไหน เพราะว่าตอนนี้มันถึงปั๊มเขาบอกเขาเคยรับวันละ 20,000 ลิตรเหลือแค่ 3,000 เพราะแสดงว่ามันต้องหาอยู่ในคลังใดคลังหนึ่งถูกไหมครับ นั่นแหละก็คือเอาง่ายๆนายกต้องลงไปกำกับดูแลเองเลย ตรงนี้จะเป็นตัวชี้วัดรัฐบาลชุดนี้ไหม ก็เริ่มด้วยตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งรัฐบาลเลย อ๋อโอค ยังเป็นรักษาการอยู่ โอเค ใช่ไหมครับ แต่รัฐบาลที่กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะท่านพลเอกรังสีคิดว่าวิกฤตครั้งนี้จะทำให้รัฐบาลอายุยืนยาว ก็คือ หรื ว่าถ้าเกิดคุณแก้เรื่องนี้ไหมเอาแค่นี้ดีกว่า สงกรานต์เนี้ยถ้าคนไม่มีน้ำมันกลับบ้านนี่เรื่องใหญ่แล้วถูกไหมเพราะสงกรานต์เนี้ยคนจะแห่กลับต่างจังหวัด แล้วก็เนี้ยปั๊มมีปัญหาที่สุดคือปั๊มต่างจังหวัดนะที่เขาหาเติมไม่ได้ อันเนี้ยนายกต้องรีบออกมาแก้ไข เหลือเวลาไม่กี่วันนะฮะ ยังทัน ไม่กี่ นะ วัน ถ้าเกิดเอาจริงๆอ่ะถ้าเกิดคุณลงแซงจริงเขาไม่กล้าหรอก เพราะมันเช็คได้ของวันนี้ มันตรวจสอบได้หมดว่าน้ำมันมันอยู่ที่ไหน ถ้าผลิต1 ล้านบาร์เรลจริงต่อวัน ก็แสดงว่าน้ำมันมันเท่าเดิม โอเค อย่างนี้คุณผู้ชมครับ ผมให้คุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเรานะสแกนเคอร์โค้ดตอนนี้ครับ ไปที่ YouTube เทโรดิจิทัลนะฮะ Facebook ถกไม่เถียงครับ เดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อในออนไลน์นะครับ เดี๋ยวยังมีประเด็นเรื่องของสหรัฐอเมริกากับอิหร่านด้วยนะครับ ที่เขาบอกว่ามีการพูดคุยกันระหว่างผู้นำสูงสุดของอิหร่านกับสหรัฐ ซึ่งฝั่งสหรัฐเนี่ยเป็นลูกเขยของโดนัลด์ทรัมป์นะฮะเจเรดคูชเนอร์ไปเป็นคนไปคุยนะครับและไปคุยกับใครแล้วฮะคุณผู้ชมครับทางฝั่งของอิหร่านที่มีอำนาจมากพอ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันต่อในออนไลน์นะครับทีวีขอบคุณทุกท่านมาก่อนครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์นะครับถกไม่เถียงครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา อยากมีบ้าน นึกถึงแอปบ้านบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Androidกลับเข้ามาครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กับท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์นะครับหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจนะครับรวมถึงท่านสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับคุณอัธวิทย์สุวรรณภักดีคุณผู้ชมครับมาวิเคราะห์กันต่อเรื่องของสถานการณ์ตะวันออกกลางนะครับที่มันมีผลกระทบกับประเทศไทย เรื่องของราคาน้ำมัน และเรื่องของจำนวนน้ำมันที่จะมีหรือไม่มีในช่วงที่จะเข้าสู่สงกรานต์ซึ่งอีกประมาณสัก2 สัปดาห์กว่า2 สัปดาห์ประมาณนี้นะฮะรัฐบาลจะต้องเร่งในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนว่าจะมีน้ำมันมากพอในการกลับในช่วงสงกรานต์ซึ่งมันเป็นปีละครั้งนะฮะที่บางทีไม่ได้เจอญาติไม่ได้เจออะไรแล้วต้องมารวมตัวกันจากหลากหลายพื้นที่พ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องมาเจอกันถ้าการเดินทางสะดุดผมว่าจะทำให้รัฐบาลสะดุดเช่นเดียวกันและสะดุดหนักด้วยนะฮะเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมที่เดินทางมีแพลนเดินทางจะกลับไปกังวลเรื่องน้ำมันมากน้อยแค่ไหนนะฮะอย่างที่บ้านนะครับคนงานบ้านบอกว่าจะต้องไปซื้อถังน้ำมันมาเติมใส่ไว้ท้ายกระบะขาไปมีในถังรถนะขากลับเขากังวลเหลือเกินว่าจะมีน้ำมันกลับมาหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลนะครับคุณผู้ชมเอาอย่างนี้เราพอจะทราบแล้วแหละนะฮะคงไม่ต้องไปอธิบายกันมากว่าไอ้น้ำมันมันใครเป็นคนกักเพราะมีคนชี้แล้วไอ้โม่งคือใครยังไงครับซึ่งมันเป็นคณิตศาสตร์มันพอคำนวณได้ว่าตกลงมันไปไหนน้ำมันแต่คำถามก็คือว่าไอสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่แบบเนี้ยมันมีคนทำให้มันเกิดแบบนี้หรือมันเป็นโครงสร้างที่ท่านอัธวิทย์พูดโครงสร้างใช่แหละส่วนหนึ่งแต่ถ้ามีการใช้กฎหมายอย่างจริงๆจังๆการเข้ามาควบคุมจริงๆจังๆการเข้ามารับมืออย่างจริงๆจังๆเราไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ใช่หรือไม่ใช่เหลือเวลาอีกไม่นานเข้าสู่สงกรานต์อันนี้
ท่านคุณอัธวิทย์บอกว่าต้องใช้ยาแรงรัฐบาลต้องกล้า ครับ ท่านพลเอกรังสีเห็นด้วยรัฐบาลต้องกล้ากำหนดราคาอะไรก็แล้วแต่ ไม่คือถ้าผมเป็นนายกอนุทินนะผม ต้องทำไงอะถ้าเป็นนายกอนุทิน ผมลงมาซัดแล้ว ผมสั่งการแล้วผมกำกับดูแลเลย ซัด เพราะว่า ยังไง เรารู้แล้วในน้ำมันมันหายไปอยู่ตรงไหนอะถ้ามันมีการผลิต1 ล้านบาร์เรลจริง159 ล้านลิตรจริง ฮะ การส่งก็ต้องส่งไปตามบริษัททั้งหมดถูกไหมฮะไอ้คนที่จะเก็บน้ำมันได้ขนาดนี้ต้องมีคลังใหญ่อะไอ้ชาวบ้านมันเก็บไม่ได้หรอกแล้วการใช้เนี่ยมันใช้กันเหมือนเดิม มันไม่ได้ใช้อะไรมากขึ้น เพราะตอนนี้คนก็เริ่มตกแต่น้ำมันมันขาดที่ปลายทางประเด็นมันคือมันขาดที่ปั๊ม งั้นนายกต้องทำไง ลงมาสั่งการคือไง สั่งการใครกักน้ำมันต่อปล่อยออกมาอย่างนี้เหรอฮะหรือยังไงครับ ก็วิธีทางกฎหมายก็มีอยู่แล้วนะครับ นายกมีอำนาจเต็มอยู่แล้ว แล้วแบบนี้มันรู้อยู่แล้วว่าน้ำมันอยู่ที่ไหนไป จะ ต ก รวจ ล้า ปุ๊บ ทำ ก็เจอ จะกล้าทำไหม ก็อันนี้ก็เป็นการวัดกับคุณอนุทินแล้วเพราะคุณอนุทินต้องเป็นนายกอีก 4 ปีนะถ้าเกิดคุณไม่ผ่านสงกรานต์นี้คุณเสร็จทันทีคุณคิดว่าถ้าเกิดภาวะน้ำมันยังขาดแบบนี้ในช่วงสงกรานต์เนี่ยคุณคิดว่าอะไรเกิดขึ้นนะไม่จืดนะคือความศรัทธาความเชื่อมั่นในรัฐบาลที่มีนายกอนุทินเป็นแกนนำเป็นนายกนี่จบเลย เพราะอันนี้เรื่องนี้มันไม่ยากเพราะน้ำมันมันมี แต่ว่าไม่ปล่อย ไม่ปล่อยมาถึงปั๊มแค่นั้นเองมันง่ายๆ เพราะฉะนั้นถ้าสงกรานต์ตอนนี้มีปัญหาอายุของรัฐบาลจะสั้น มองว่าอย่างนั้น ผมว่าดีไม่ดีก็พังตอนสงกรานต์เนี่ย ถ้าคนกลับบ้านไม่ได้คุณคิดว่าอะไรเกิดขึ้นนะ คุณอัธวิทย์มองไงครับ คือต้องทำให้เขาสู่ภาวะปกติอ่ะคือผมตัวเลขมันใช่นะถ้าดูจากปี 68 ก็กันเหมือนปกติฉะนั้นแปลว่าเดือนกุมภาพันธ์สงครามยังไม่เกิด มันก็ควรจะตัวเลขก็ต้องอยู่ไล่ๆเดิม ประมาณล้านบาร์เรลประมาณ150 ล้านลิตรนะครับถ้ามันมีอยู่มันไปไหนแล้วครับลงที่ปั๊มผมพูดจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วว่ากฎหมายเนี่ยมันมีอยู่ในมือ เขาจะกล้าทำ ให้ใช้ เขาจะทำ แล้วความตระหนกตกใจของพี่น้องประชาชนขนาดนี้คือมาตรการ 500 บาทเนี่ยเป็นมาตรการของแต่ละปั๊มเองเพราะปั๊มเขาโดนตัดโควต้าลงเขาก็เลยต้องแบบไม่อยากให้เป็นทะเลาะข้างหน้าก็เลย 500 จริงๆเนี่ยวิธีการจำหน่ายเนี่ยรัฐบาลยังมีอำนาจในการกำหนดวิธีการจำหน่ายได้เลย ก็ให้ประชาชนเขาเติมเต็มถังไปเถอะถ้าคุณจะล็อกสเปคไม่เกิน 500เนี่ยมันต้องตอนที่วิกฤตมันมาจริงตอนนี้วิกฤตมันยังมาไม่จริงวิกฤตมาจริงคือตอนไหนครับตอนที่น้ำมันที่ผมบอกใช่ไหมฮอร์มุสปิด2 สัปดาห์กว่าแล้วลงเรือมาอีกเดือนกว่าเดี๋ยวมันจะเอาเวลานั้นแหละตอนที่คุณยังหาน้ำมันรัสเซียมาลงไม่ได้ถ้าเวลานั้นมันมาเนี่ยนะคุณจะต้องบอก work from home เติมน้ำมันได้จำกัดปิดเวลาปั๊มแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ ผมก็เลยงงว่าพอคุณทำแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นดูให้ดีนะวันนี้คุณรู้ไหมวันนี้เกิดอะไรขึ้นจ็อบเบอร์หาซื้อน้ำมันค้าปลีกไม่ได้โทษทีจ็อบเบอร์หาซื้อน้ำมันค้าส่งไม่ได้เพราะว่านายกบอกแล้วไงทุกปั๊มต้องมีน้ำมันนะเขาก็ต้องเอาน้ำมันที่จะต้องขายไอ้สั่งจ็อบเบอร์ค้าปลีกเนี่ย ไปลง โยนกลับไปที่ปั๊มแต่ไม่เพิ่มปริมาณขึ้นนะแต่ว่าโยนน้ำมันเซตนั้น แค่โยกจากเซตนี้ไปอยู่เซตนี้ โยกแบบผมบอกแล้วมันมี2ราคาอยู่ทุกวันนี้ทำไมไม่ทำให้เป็นราคาเดียว แต่ตอนนี้โยกจากส่งไปปลีกแล้วทำไมโยกไปปลีกเพราะรัฐบาลประกาศโดยใช้กองทุนน้ำมันเงินจากประชาชนเนี่ยขึ้นไปอัตราสูงริ่วเลยพอสูงริ่วปุ๊บเขาก็ไปขายทางนี้สิครับแต่เขายังยึดไว้อยู่นะยังปล่อยไม่หมดเพราะอะไรโยกออกจากส่งไปขายปลีกเพราะมันสูงเขากะว่าเดี๋ยวถ้ารัฐบาลสั่งเอาอัดเงินกองทุนเพิ่มอีกในสัปดาห์หน้าสต็อกนี้มีอีกเขาไต่ขึ้นไปเรื่อยเขาก็ไต่ขึ้นไปเรื่อย ได้ ก็เขาก็เล่นแบบนี้ผมถึงบอกว่าเฮ้ยคุยกันกับลงกันก่อนไหมอ่ะ แต่ดูภาพนี้คุณอัธวิทย์เราไปฟังเสียงนิดนึงได้ไหม ต้อง เลิกไปแล้วไอ้มาตรการนี้ นี่อุบลนะ แล้วจะให้สถานการณ์กลับมาปกติท่านพลเอกรังสีดูสิฮะนี่คือสถานการณ์จริงที่มันเกิดขึ้นนะคือเราพยายามจะสื่อสารไปทางด้านของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะเนี่ยเปิดเสียงนะฮะเปิดเสียงนะฮะนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นอุบลราชธานีฮะคุณอัธวิทย์ท่านพลเอกรังสีเนี่ยเราจะให้สถานการณ์กลับมาปกติได้ก่อนสงกรานต์จริงเหรออันนี้ผมมีความกังวลนะแล้วคุณอัธวิทย์อธิบายเมื่อสักครู่ที่ท่านพลเอกรังสีก็เห็นภาพนะอ้าวก็สั่งว่าเฮ้ยปั๊มปลีกต้องมีน้ำมันใช่ไหมก็เอาจากส่งมาใส่ปลีกอ้าวมันก็ยังขาดอยู่ดีนี่ วันนี้ผมเช็คราคาจ็อบเบอร์ทุกวันค้าส่งเขาบอกค้าส่งวันนี้ไม่มีค้าส่งซื้อก็ไม่มีขายคุณรู้ไหมพอคุณซื้อจ็อบเบอร์ซื้อส่งไม่มีขายเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องภาคเกษตร นี่ไง เพราะว่ามันต้องใช้เครื่องในการเก็บเกี่ยวอีกอะไรต่อมีอะไรอีกอันนี้เขาก็เลยไปแห่ไปที่ปั๊มหมด ไปฮะ นะ ดูก่อน โอ้ยคือโอ้
ดูครับพี่น้องเกินนัดผมครับพี่น้องมาครับที่สุดของที่สุดครับนัดจุดร้อยบาทครับดูครับพี่น้องครับ นี่คือพื้นที่นาจรวยนะฮะ อยู่ที่อุบลราชธานีคุณผู้ชมครับ นี่เราไม่ได้อยู่ในสมรภูมิสงครามนะกับเขานะ ไม่ใช่เราว่ายิงกันแล้วต้องมากักตุน แต่นี่คือภาพที่เกิดขึ้นจริงในประเทศเรา ณตอนนี้ 23 มีนาคม นี่ฮะคุณผู้ชม ท่านพลเอกรังสีนี่คือภาพเราจะกลับมาให้มันอยู่ในสภาวะปกติได้อย่างไร ก็นายกต้องลงมาเล่นเต็มตัว แล้วก็ดำเนินการว่าน้ำมันเนี่ยจากโรงกลั่นเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนมันถึงไม่ถึงปั๊ม ท่านนาย มันก็ต้องอยู่ที่คลังน้ำมันนะ คิดว่าท่านนายกรู้ไหมครับอยู่ที่ไหน ผมว่ารู้ แล้วทำไมถึงปล่อยให้เป็นอย่างนี้ได้ ท่าน ก็ คิดว่าเพราะอะไร ผมว่านายกก็ต้องคิดหนักอะตอนนี้ว่าจะเอาอยัางไง จะเกรงใจพ่อค้าน้ำมัน หรือว่าจะเกรงใจประชาชนมันมีเท่านั้นอะตอนเนี้ยเพราะว่าถ้ามันปัญหาคือถ้ามันกลั่นจริงวันละ1 ล้านบาร์เรลนะยกเว้นเขาจะลดปริมาณการกลั่นซึ่งอันนี้ถ้าลงกลั่นชี้แจงได้ ฮะ แต่ถ้าตัวเลขเนี่ยมันยัง1 ล้านบาร์เรลอยู่ แล้วมันไม่ถึงปั๊มเนี่ยแสดงว่ามันก็ต้องซุกอยู่ที่คลังใดคลังหนึ่ง คุณอัธวิทย์บอกว่าราคาส่งไม่มีเพราะอะไร เพราะว่าเอาน้ำมันส่งไปปลีก ใช่ เหมือนโยกอ่ะเหมือนโยกจากส่งไปปลีก ใช่ นั่นหมายความว่ามันก็ไม่ได้แก้ปัญหาอยู่ดีสิฮะ มันไม่แก้เพราะ จำนวนมันก็ยังน้อย อ อยู่ นี้ ดี คือไม่ง่ายคือมันหลีก๊อกลงอ่ะปกติก๊อกมันต้องไปปกติของมัน อันนี้มันหลีก๊อกลง สมมติน้ำปกติเต็มแก้วมันใส่ครึ่งแก้วนะปกติก็ แล้วก็แบ่ง มันจะไหลไปตามของแพง เพราะว่าแพงมันไปค้าส่ง อ่าฮะ เพื่อไปส่งภาคอุตสาหกรรมมันก็ไหลไปค้าส่ง ปั๊มมันก็หายลง แต่ในขณะที่ตอนนี้พอรัฐเริ่มชดเชยราคาสูงขึ้น มันไหลกลับมา มันก็ไหลกลับมาพร้อมกับนายกสั่งชัดเลยว่าต้องทุกปั๊มต้องมี อ่า มันก็เลยไหลมาทางนี้ แต่มันไม่ได้แก้ปัญหา แต่มันไม่แก้นี้ และภาคเกษตรกรเขากำลังจะเก็บเกี่ยวทำไงอ่ะแล้วถ้าเลยทะลุไปถึงหน้าฝนอีก เพาะปลูกอีก แล้วเครื่องจักรเขาทำยังไงทำถนนทั่วประเทศเหมืองทำไง เพราะผมถึงบอกว่า ผมถึงบอกวันนี้ที่จริงเนี่ยได้คุยกันเหมือนกัน เราก็ได้คุยกับทางว่าที่รัฐมนตรีท่านใหม่คุณเอกนัทเนี่ยก็บอกเขานะบอกเข้าไปว่าคุณขิงเนี่ยผมบอกว่าขิงต้องเอายังไงต้องควักเอาตัวเลขหนึ่งมาให้ได้คือ กลั่นน้ำมันเนี่ยณเดือนกุมภาพันธ์จนถึงปัจจุบันเนี่ยคุณกลั่นได้เท่าไหร่ต่อวัน รายงานรายวันถี่มาเลย เพราะคุณต้องรู้ซัพพลายก่อน ส่วนด้านดีมานเนี่ยนะไม่ต้องพูดเรื่องมาตราให้งง เอาว่าทั้งระบบการค้าปลีกค้าส่งให้รีพอร์ตให้รายงานมาให้ชัดเจนเลย แล้วมันจะเอามาชนกัน เดี๋ยวรู้เลยมันไปไหน ผมถึงบอกว่าระบบนี้มันเป็นระบบที่เถียงกับโรงกลั่นไม่จบ ต้องให้โรงกลั่นคุยรู้เรื่องก่อนว่า คุณจะต้องขายในสต็อกเก่าคุณ ในราคาโครงสร้างราคาเก่าคุณ ผมไม่ยอมให้คุณกำไรในราคาสมมุติ ย้อนกลับมาที่กองทุนน้ำมัน กองทุนน้ำมันเนี่ยมันเข้าไปชดเชยปกติเวลาน้ำมันขึ้น กองทุนน้ำมันมันก็จะอัดฉีดเงินลงไปเพื่อให้กดให้ราคาลงประชาชนไม่รู้สึก ตอนนี้กองทุนน้ำมันเนี่ยมันชดเชยแบบนี้ไม่ได้ ครับ เพราะมันไม่ได้เป็นสภาวะปกติ มันเป็นสภาวะที่อยู่ดีๆไอ้น้ำมันสำเร็จรูปบ้งขึ้นไปสูงอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีคุณจะฉีดไปเรื่อยๆจนไม่มีกำหนดเหรอผมว่าเอางี้ดีกว่า คุณให้เขาทำรายงานขึ้นมาโรงกลั่นนะผมเสนอเลยนะ ตอนคุณพีรพันธ์อยู่พวกผมเนี่ยเราให้โรงกลั่นแจ้งต้นทุนที่แท้จริง เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะปี 68นะแจ้งต้นทุนที่แท้จริง ตอนนี้คุณรู้แล้วนี่ต้นทุนแท้จริงเท่าไหร่ คุณให้โรงกลั่นทำตัวเลขต้นทุนที่แท้จริงบวกที่คุณจะขอชดเชยเข้าบอร์ดกองทุนนี่ทำไมผมต้องจ่ายเงินกองทุนจากประชาชนโดยอัตโนมัติอ่ะเช่น อยู่ดีราคาสิงคโปร์ถีบขึ้น แล้วผมอัดเงินเข้าไปโดยอัตโนมัติเพื่อกดให้มันลงพอมันสูงผมกดให้มันลงไม่เอาดิถ้าคุณอยากได้เงินต้นทุนที่แท้จริง คุณรู้อยู่แล้ว คุณส่งรีพอร์ตขึ้นมา แล้วคุณเอาเงินกองทุนไป ให้มันสมเหตุสมผลในการ ให้มันชดเชยจากการขาดทุนไม่ใช่ชดเชยกำไรสมมุติของคุณวันนี้ ก็ฟันก็ทุบดีครับอำนาจมีทุบถ้าผมอยู่กระทรวงพลังงานผมเอาแบบนี้ จะเกิดขึ้นจริงไหมคุณคุยกับคุณขิงเอก ผม นัท ก็บอกเขาไปแล้วเขาบอกตอนนี้เขาจะขอดูตัวเลขซัพพลาย โอเค ทีมงานฮะรบกวนติดต่อท่านเอกนัทพร้อมพันธ์ด้วยนะฮะเพราะท่านก็เคยให้เกียรติมาในรายการอยู่2-3 รอบเหมือนกันนะครับลองดูนะฮะตอนที่ท่านเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมลองดูนะครับอยากจะคุย ดีครับ ให้มัน ดี จบ ครับ ไป ดีครับ นะครับท่านผู้บริหารสีผมขออนุญาตนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะไปที่อิหร่านกับสหรัฐต่อ ครั นะ บ ท่านผู้บริหารสีครับไปดูภาพตรงนี้ก่อนครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นภาพที่เกิดขึ้นจริง เรามาถึงจุดนี้กันแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นภาพพลเมืองดีที่บันทึกภาพชาย2 คนกำลังต่อยกันนัวบริเวณภายในปั๊มคือถ้าต่อยกันนัวอาจจะเป็นเฮ้ยพวกนี้มันเมากลางคืนใช่หรือเปล่ายังไงนะแต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับพนักงานปั๊มเข้าไปห้ามฮะ
จับชายทั้งสองคนแยกออกมา ปรากฏว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อประมาณสักเที่ยงคืน 20 นาทีของวันที่ 24 มีนาคมเมื่อช่วงเช้าตรู่นี้นะครับ หลังจากที่ทางหลายปั๊มน้ำมันได้ประกาศขึ้นราคาน้ำมันตอนตี 5 ว่าจะมีการปรับขึ้นน้ำมัน ปรากฏว่านี่ครับประชาชนเข้าแห่มาเติมจนเกิดความชุลมุนตรงนี้แหละครับ คงพูดจาอะไรแบบไม่ถูกปากกัน ไม่ถูกหูกัน ไม่ถูกคอก็เลยต่อยกัน มันมาจากแย่งน้ำมันกันนะคุณผู้ชมครับ นี่ฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงในประเทศไทย ต้นตอก็อยู่ที่สหรัฐอเมริกาอิสราเอลไปถล่มอิหร่านคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นต้องกลับไปที่ต้นตอท่านพลเอกรังสีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศเลื่อนการโจมตีโรงไฟฟ้าของอิหร่านออกไป 5 วัน ครับ มีรายงานข่าวจากสำนักข่าวของอเมริกานะฝั่งของอเมริกาบอกว่ามีการส่งเจเรด คุชเนอร์ลูกเขยของทรัมป์และทูตพิเศษไปเจรจาอย่างลับๆเมื่อคืนก่อนหน้านี้ ครับ ส่วนฝั่งอิหร่านอ้างว่าทรัมป์กำลังคุยกับหนึ่งในผู้นำระดับสูงที่น่าไว้ใจได้ แต่ไม่ยอมเปิดเผยชื่อนะฮะทรัมป์อ้างอย่างนี้นะครับ ครับ โดยให้เหตุผลว่ากลัวบุคคลนั้นจะถูกลอบสังหาร แหล่งข่าวของสื่ออิสราเอลนะฮะคาดเดาว่าบุคคลที่ทรัมป์คุยด้วยคือโมฮัมหมัด บาเกอร์ กาลิบาฟ ซึ่งเป็นประธานรัฐสภาอิหร่าน ในวันเดียวกันท่านกาลิบาฟตอบโต้กล่าวอ้างนะฮะผ่านบัญชี X บอกว่าอิหร่านไม่มีการเจรจาใดๆกับสหรัฐพร้อมย้ำว่ามีการใช้ข่าวปลอมในการปั่นตลาดการเงินและตลาดน้ำมัน เป็นการหลีกหนีจากหลุมพรางที่สหรัฐและอิสราเอลกำลังติดกับดักอยู่ นั่นหมายความว่าสหรัฐกำลังข้ามหัวผู้นำสูงสุด และกองทัพอิหร่านใช่หรือไม่ถ้าไปพูดคุยกับประธานรัฐสภาอิหร่านจริง ๆ ปกติต้องคุยกับผู้นำสูงสุด ท่านอายาโตละห์แต่นี่เขาไม่เขาไปคุยกับประธานรัฐสภาเขาอ้างอย่างนี้นะจริงเท็จเราไม่รู้ แล้วก็ข้ามหัวกองทัพ IRGC ด้วยข้ามไปเลยคุยกับคนนี้นั่นหมายความว่าสหรัฐกำลังเล่นเกมปลุกปั่นให้คนอิหร่านตีกันเองหรือเปล่าฮะ ผมมองแบบนี้ ฮะ ทำเขาใช้ยุทธวิธีคือเจรจาไปลบไป วันนี้เนี่ยที่เขาสร้างภาพนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเขายังไม่พร้อมที่จะโจมตีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ มาถึงสหรัฐยังไม่พร้อม ถูก เพราะว่ามันต้องเตรียมการหลายเรื่อง แล้ววันนี้คุณอย่าลืมว่าฐานทัพสหรัฐ 27 แห่งถูกทำลายหมด เครื่องบินตอนนี้มันอยู่ที่เกาะดิเอโกกาเซีย ถ้าจะบินมาทิ้งระเบิดเนี่ยคุณต้องมีเครื่องบินที่เติมน้ำมันกลางอากาศนั้นคุณกลับไม่ได้ แล้วเครื่องบินเติมน้ำมันกลางอากาศก็ถูกถล่มไป5 ลำพังพินาศหมดด้วยจรวด เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการที่ออกข่าวแบบนี้เนี่ยการที่คุณคือคุณต้องเข้าใจระบบอิหร่าน คุณไปเจรจากับประธานสภาเนี่ยมันไม่มีผลเลยหรอก ไม่มีประโยชน์เหรอ คุณต้องคุยกับผู้นำสูงสุดถ้าเรื่องขนาดนี้เนี่ยแล้วก็ไม่ใช่ประธานาธิบดีด้วย เพราะประธานาธิบดีอิหร่านก็ไม่มีอำนาจตัดสินใจ ผู้นำสูงสุดเป็นคนมีอำนาจตัดสินใจคนเดียวนะผมมองว่าอย่างนี้ทำเนี่ยต้องการกดราคาน้ำมันลง เพราะตอนนี้โดนด่าเละตุ้มเป๊ะเพราะตัวทำเองเป็นคนให้น้ำมันขึ้น2ความไม่พร้อม แต่ผมเชื่อว่าทำยังไงเนี่ยไม่ว่าฉากทัศน์ที่ 1 หรือฉากทัศน์ที่ 2 จะต้องโจมตีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อิหร่านจะโจมตีมากโจมตีน้อย อีกเรื่องหนึ่ง ใช่ แต่ไงต้องทำเพราะเขาประกาศแล้วว่า 48 ชั่วโมง แล้วการที่ทำยื่นมา 5 วันไอ้ความไม่พร้อม ยืดมา5 วันไอ้ความที่ไม่พร้อมด้วย กับความที่ผมเชื่อว่าเขาจะเล่นมุกเดิมคือเล่นทีเผลอ เพราะทำเล่นแบบนี้ตลอด อ๋อโอเค คือเจรจาปุ๊บอิหร่านโดนมา2 ครั้งแล้วนะครั้งแรกก็คือตอนที่ทำคุยเลยว่าส่งF-35มาระเบิดไอ้โรงงานพัฒนานิวเคลียร์เอาอีกครั้งหนึ่งก็คือมาฆ่าคาเมเนีไอ้ครั้งนี้ผมว่าเล่นมุกเดิม ยืด5 วันนะ แต่อาจจะผ่านไปแค่ 2 วันแล้ว และผม ยิงเลย มั่นใจเลยว่าจะไม่มีเกินฉากทัศน์ที่ 1 กับที่ 2 ที่ผมพูด คือฉากทัศน์ที่1เนี่ยทำเป็นพิธี แล้วก็คุยตามภาษาธรรมอ่ะก็พูดไปสรุปสำเร็จแล้วโครงการพัฒนานิวเคลียร์อิหร่านจะต้องไม่มีการพัฒนาอีก10 ปีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เราทำลายเรียบร้อยแล้ว เพราะนั้นหมดภารกิจ แต่ท่านรังสีบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะต้องไปคุยกับประธานรัฐสภาเพราะไม่มีประโยชน์คนที่จะต้องคุยด้วยก็คือผู้นำสูงสุดของ ใช่แล้ว ข วันนี้ ถูกต้ เอง ไหมฮะ รัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านก็ออกมาปฏิเสธ ใช่ แต่ประเด็นคือสำนักข่าว Politico เป็นสำนักข่าวการเมืองชั้นนำของสหรัฐคุณผู้ชมครับ รายงานข่าวว่ารัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์กำลังพิจารณานายโมฮัมหมัด บาเกอร์ คาลิบาฟคนนี้แหละ ประธานรัฐสภาคนนี้แหละของอิหร่านเนี่ยวัย 64 ปี ให้เป็นผู้นำในอนาคตของอิหร่านคนต่อไป โดยมองว่าท่านกาลิบาฟเนี่ยเป็นพันธมิตรที่มีศักยภาพ นี่เขารายงานถึงขนาดเนี่ยแสดงว่าสหรัฐกำลังจะบอกว่าผมต้องมีส่วนร่วมในการ
ในการในการ ไม่ ตั้งผู้นำของ ผมที่ต้องคิดแบบนี้ วันที่สหรัฐสามารถสังหารอายาโตลละห์อาลีคาเมเนอีได้สหรัฐก็คุยแบบนี้แล้วก็เตรียมเจ้าชายปาเลวีไว้เรียบร้อย แล้วเป็นไงอ่ะใช่ไหมสุดท้ายแล้วก็คือลูกชายคือมอตโตบาคาเมเนอีขึ้นมา เพราะอะไรฮะเขามีวิธีการสืบทอดอำนาจคุณทิมไม่เคยสังเกตหรอว่าผู้นำอิหร่านไม่ว่าจะเป็นบาดี ผู้นำทางทหารเนี่ยหรือผู้นำสูงสุดตายมากี่คนแล้ว แต่การบัญชาของอิหร่านไม่เคยสะเทือนเลย เพราะว่าเขามีการสืบทอดการบัญชาด้วยลายลักษณ์อักษรเขาวางไว้เลยว่า ถ้าคนนี้ตายใครมาแทน คนนี้ตายใครมาแทน คนนี้ตายใครมาแทน เพราะฉะนั้นสหรัฐก็ป่วนให้อิหร่านทะเลาะกันเองอะผมดูแล้วที่จะเอาประธานสภาขึ้นมาเลย แต่ สุด อิหร่าน ท้ายแล้วผมมั่นใจว่าไม่เกิน2 ฉากทัศน์ที่ผมว่าที่มันจะเกิด งั้นอีกประเด็นหนึ่งอีกประเด็นนะฮะเดี๋ยวถามท่านรังสีนะฮะเดี๋ยวจะถามคุณอัธวิทย์เพิ่มเติมในประเด็นนี้ด้วยคือ ถ้าย้อนกลับไป 3 วันก่อนนะฮะเมื่อวันที่ 21 ที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ ก็เป็นช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ผ่านมา ขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขู่ทำสงคราม กระทรวงการคลังของสหรัฐมีการประกาศ อันนี้ผมเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับประกาศแล้วครับประกาศยกเลิกคว่ำบาตรน้ำมันของอิหร่านและรัสเซียบางส่วนนะฮะซึ่งเป็นการยกเลิกการคว่ำบาตรเป็นครั้งแรกในรอบหลาย10 ปี ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้มันทำให้ผมรู้สึกประหลาดใจ เขาคว่ำบาตรกันมาเป็น10 ปี อยู่ดีๆ ยกเลิกบางส่วนก็คือให้สามารถที่จะซื้อขายน้ำมันได้ นั่นหมายความว่าไอ้นี่คือจนแต้มแล้วหรือเปล่าของทรัมป์ ก็คือเรามองง่ายๆนะ เพราะราคาน้ำมันบ้านเขาก็สูงขึ้นเรื่อย ครับ ๆ กลางเทอมเลือกตั้งกลางเทอมก็กำลังจะมาสั่นคลอนมากถึงขนาดยอมลดศักดิ์ศรีเอาว่าเลิกคว่ำบาตรสักกูไว้ขนาด เอา นี้ ง่ายๆว่าที่เรื่องนี้ออกมาเนี่ยผมเชื่อว่าสหรัฐเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ายังไงเนี่ยไม่มีทางที่จะชนะอิหร่านได้ ไม่มีทางที่จะเอารัสเซียลงได้ในสงครามรัสเซียยูเครน เพราะฉะนั้นก็เอาว่ายื่นเงื่อนไขนี้มาเพื่อแสดงความเป็นมิตรเพื่อง่ายต่อการคุยต่อไป เพราะว่าจริง ๆ คนที่จะมาเป็นคนกลางในการเจรจาช่วยเจรจาให้มันยุติได้ ส่วนสำคัญหนึงก็คือรัสเซีย ถูกครับ ใช่ไหมฮะ รัสเซียกับจีน รัสเซียกับจีน ใช่ ซึ่ง ถูกต้อง ยังมีโอกาสที่ 2 ท่านนี้ ท่านสีจิ้นผิงกับท่านวลาดิเมียร์ปูติน เป็นคนกลางในการที่จะยุติทั้งหมดได้ ถูก ท่านรังสีก็เลยมองว่านี่เป็นการเอาใจรัสเซียที่ยกเลิกความบาตรน้ำมัน ใช่ เอาใจรัสเซียด้วยเอาใจอิหร่านด้วย เพื่อให้อิหร่านแบบก็ยังมีมิตรภาพแต่ผมเชื่อว่านะ สับขาหลอยหรือเปล่าเนี่ย รัสเซียจีนอิหร่านเขาไม่เชื่อ แล้วเขาก็ไม่มีทางที่จะยอม ผมว่าวันนี้เขาเตรียมตีโต้ตอบถาม ในกรณีที่ระเบิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เขา โอ้ท่านรังสีก็ยังยืนยันว่า ผมมี ตี แค่ แน่ แต่ ตี อีก กั อันหนึ่งนะ คืออะไรป่ะทำไม่กล้าระเบิดนิวเคลียร์ไม่ว่าจะจริงหรือปลอม ไม่ว่าจะเป็นฉากทัศน์ที่ 1 หรือฉากทัศน์ที่ 2ถ้ามันจะเลื่อยระยะเวลาไปเรื่อยๆ ตอนนี้ เพราะที่ผมบอกอะฉากทัศน์ที่ 1 มันมีปัญหาแทรกว่าไซโอนิสต์เขาก็ต้องบอกทำว่าถ้ามึงถอนออกมึงห้ามทิ้งอิสราเอลแล้วทำจะทำยังไงผมถามแค่เนี้ยแล้วถ้าคุณโจมตีไปแล้วเนี่ยคุณโดนสวนกลับคนนี้สงครามมันยกระดับทันที เป็นสงครามโลกได้ไหมอันนี้ มันไม่ถึงสงครามโลกเป็นสงครามระดับภูมิภาค แต่ว่ามันจะตีความรุนแรงขึ้น การตีความรุนแรงขึ้นเนี่ยคุณเข้าใจไหมเศรษฐกิจโลกมันพังทั้งหมดอ่ะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับประเทศกลุ่มอาหรับที่มันส่งน้ำมันไม่ได้ โอเคคุณอัธวิทย์ครับประเด็นนี้เหมือนกันนะฮะยกเลิกคว่ำบาตรคุณอัธวิทย์มองยังไงในเกมนี้ของโดนัลด์ทรัมป์ในทางการเมืองนะฮะ ผมว่าทุกอย่างมันเชื่อมกันนะพอทรัมป์เขาเล่นเกมนี้เดี๋ยวเกมอื่นก็ต้องเปลี่ยน อย่างบทบาทที่จะต้องคว่ำบาตรจีนคว่ำบาตรรัสเซียต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนท่าทีไปกันหมดอ่ะแล้วมันจะเป็นการสงครามระดับภูมิภาค มันก็จะไปอยู่ในภูมิภาคอ่าวเปอร์เซียนั่นแหละในบริเวณนั้น แต่เดี๋ยวนี้นะสงครามโลกพูดจริงมันกระเทือนกันหมดแล้วเพราะโลกยุคปัจจุบันเนี่ยมันไม่เหมือนสงครามโลกที่2อ่ะมันเป็น globalization แหล่งผลิตมันอยู่ในภูมิภาคนี้แหล่งน้ำมันมันอยู่ในภูมิภาคนี้มันไม่มีใคร stand alone ได้สักคนเลยมันไม่มีใครอยู่ได้เดี่ยวๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตรงไหนก็แล้วแต่ถ้ามันปิดบริเวณนั้นลิงก์กันหมดทั่วโลก และผมยังเป็นคนที่เชื่อในกฎแห่งป่านะคือเวลาทรัพยากรมันหมดลงเนี่ยแล้วมันไม่เหลือจริงๆเนี่ยมันต้องมีคนโดนกระทืบอะแล้วคนที่แข็งแรงที่สุดจะต้องยืนอยู่ได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในสงครามย้อนกลับไปเหมือนเดิมว่าสงครามคราวนี้ของอิหร่านสหรัฐเนี่ยผมคิดว่ายุติได้ เพราะเดี๋ยวมันต้องมีคนลงมาสหบาทาแน่ดูซิว่าใครจะไปเข้าข้างฝั่งไหนเท่านั้นเองนะครับแล้วผมว่าทรัมป์ตอนนี้เองก็ใช้สูตรเดิมตอนที่ใช้อยู่ในเวเนซุเอลาเนี่ยก็ไปเอาท่านรัฐมนตรีพลังงานของเวเนซุเอลาขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีรักษาการบดีเวเนซุเอลา
ราะเขารู้ว่าคนนี้เขาคุยได้ เขาก็จัดการเอาไปปั้นรัฐมนตรีพลังงานมาเป็นประธานาธิบดี แล้วเขาก็เข้าไปครอบงำเข้าไปประสานงาน ในส่วนของอิหร่านเนี่ยก็คงจะเหมือนเดิมอะแสดงว่าไปที่ตัวประธานสภาเนี่ยก็หวังว่าประธานสภาเนี่ยจะปรับเข้าข้างตัวเองนะผมดูแล้วเพราะไม่มีอะไรดีกว่าการทำรัฐประหารภายใน คือถ้าเกิดมีการสับตัวนักการเมืองภายในย้ายขั้วเนี่ยแต่อิหร่านนี่โอ้โหเอายากนะอิหร่านนี่เป็นรัฐอิสลามที่มีความเข้มแข็งมากนะคือเวลาลบกับอิหร่านเนี่ยต้องอย่าลืมนะตอนที่มันทำสงครามกับอิหร่านอิรักนี่สงคราม8 ปียืนกันนะไม่ถอย แล้วพี่น้องชาวอิสลามเนี่ยเวลาเขาสู้จริง ผมว่าทรัมป์นี่จะเจอปัญหาตรงนี้แหละว่าจะไหวหรือเปล่าเขาความสมานสามัคคีเขาเจาะเข้าได้ไหมเจาะแบบเวเนซุเอลาได้ไหมแต่ผมคิดว่าคนละบริบทแล้วเจาะอิหร่านยาก เพราะฉะนั้นงานนี้เนี่ยสุดท้ายต้องถอย แต่ถอยแบบไหนแล้วถอยก็ทิ้งอิสราเอลไม่ได้ซะด้วย ที่คุยกันเมื่อกี้มาดูแล้วอิสราเอลยังไงก็เป็นนายทุนใหญ่เขาก็ต้องอยู่เฝ้าอิสราเอลในขณะที่ถอยยังไงแล้วไม่เสียชั้นเชิง ผมถึงบอกกันว่าสุดท้ายแล้วราคาทองคำมันก็เป็นตัวชี้นำอย่างหนึ่งว่าทำไมทองคำมันลงอยู่เรื่อยๆสงครามมันอาจจะสิ้นสุดลงเร็ว แต่อะไรก็แล้วแต่ถ้าเล่นลูกหนักใส่นิวเคลียร์กันแบบเต็มชุดเลยเนี่ยนะอย่าลืมว่าอิหร่านมันก็มีแหล่งแต่หลายประเทศทั่วโลกไม่ได้สั่งจากอิหร่านเราไม่ได้สั่งจากอิหร่านเพราะโดนคว่ำบาตรเอาไว้แต่อิหร่านก็เป็นแหล่งทรัพยากรแก๊สสำคัญของโลกถ้าอิหร่านมีปัญหาในครั้งนี้เดี๋ยวมันจะไปลูกโซ่นั้นไปที่จีนไปรัสเซียเพราะฉะนั้นสงครามการเกิดรุนแรงใช้อาวุธนิวเคลียร์เนี่ยผมคิดว่ามันจะไม่ไปถึงขั้นนั้นนะโอเคถ้าไปถึงขั้นนั้นเนี่ยผมว่าโอ้โหเรื่องน้ำมันนี้ต้องปิดภูมิภาคตะวันออกกลางคุยกันเลยว่าถ้าภูมิภาคนี้มันเป็นภูมิภาคที่ติดต่อไม่ได้แล้วเนี่ยจะการบินไปทางไหนโลกจะเปลี่ยนทิศทางแล้วผมไม่คิดว่าไปถึงขนาดนั้นแล้วทรัมป์เองเนี่ยเป็นประธานาธิบดีเป็นประธานาธิบดีมาแล้ว2 สมัยนี่สมัย2แล้วเหลือเวลาแค่2 ปีนิดๆแล้วไม่ได้อยู่ถาวรดูแล้วไอ้ตัวที่จะต่อลูกโซ่ไปเนี่ยไม่มีใครบ้าเท่าแกแล้วเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าทรัมป์เป็นสมัยแรกแบบนี้ดีน่ากลัวงั้นผมยังคิดว่าโอกาสแล้วคะแนนนิยมของทรัมป์เองขณะนี้ก็ตกดิ่งมากๆเลยดูทางไกลสงครามผมไม่เชื่อว่าไปทางไกลแล้วถ้ามันอย่าให้มันลามถ้าลามนี่ต้องปรับรูปแบบประเทศไทยก็ต้องปรับรูปแบบเรื่องพลังงานดีๆเลยถ้าไปทางยาวแต่ตอนนี้ผมเชื่อว่ามันจบเร็วโอเคท่านรังสีครับนิดเดียวยกพลขึ้นบกเกิดขึ้นไหมอันนี้ประเด็นนี้น่าสนใจคือแบบนี้จะเป็นไปได้ไหมเราต้องมองว่าเกาะคลาร์กเนี่ยสมรภูมิประเทศเกาะคลาร์กเนี่ยมันอยู่ในช่องแคบฮอร์มูสอยู่ห่างจากแผ่นดินแม่ไป24 กิโลเมตรเท่านั้นเองแล้วพื้นที่เกาะนี้มีความกว้างพื้นที่หมด4 ตารางกิโลเมตรไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับการส่งนายวิโยธินเข้าไปตรงนั้นเนี่ยคือส่งเข้าไปในพื้นที่สังหารชัดๆซึ่งผมเชื่อว่าทำไม่กล้ายกพลขึ้นบกที่คลาร์กเพราะคุณอย่าลืมนะวันนี้อิหร่านมีคัสเตอร์มิสไซล์นะไอ้ที่ยิงปุ๊บมันแตกอากาศลงมาคือยิงนัดเดียวแต่มันแตกออกมาอีกเป็น10 นัดลูกอ่ะคุณคิดดูว่ามันจะตายมโหฬารขนาดไหนแล้วที่สำคัญผมว่าอิหร่านเขาต้องไม่เลี้ยงว่าตรงนั้นมันเป็นคลังน้ำมันของอิหร่านซึ่งมีน้ำมันอยู่ประมาณ4 ล้านบาร์เรลเพราะเรือทั้งหมดที่จะไปซื้อน้ำมันจากอิหร่านต้องไปเอาน้ำมันที่เกาะคลาร์กมันเป็นยุทธศาสตร์ของเขาอะแล้วก็มีทั้งจรวดทั้งโดรนผมว่าเนี้ยเป็นการแบบสไตล์ทำก็คือสร้างภาพให้มันใหญ่ เพื่อที่จะเตรียมตัวหนีเตรียมตัวที่จะถอยแต่คราวนี้สำคัญว่าจะถอยได้เปล่าเพราะว่าทิ้งอิสราเอลก็ไม่ได้ไงปัญหาคือตรงนี้ไงครับนี่นะครับคุณผู้ชมครับสำนักข่าวฟาตูเน็ตเวิร์กรายงานว่านายอิบราฮิมโซฟาการีซึ่งเป็นโฆษกนะฮะของกองทัพอิหร่านแถลงเยาะเย้ยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เลยนะครับหลังจากที่สิ้นสุด48 ชั่วโมงที่สหรัฐขู่ให้อิหร่านนะเปิดช่องแคบฮอร์มุสมิเช่นนั้นจะถล่มโรงไฟฟ้าที่เรารายงานไปใช่ไหมครับปรากฏว่าเขาพูดอย่างนี้นะ Hey Trump เนี่ยฮะ Hey Trump เนี่ย you're fired Hey Trump คุณถูกไล่ออกแล้วคุณคงคุ้นนะครับนะคงคุ้นกับประโยคนี้ขอบคุณที่ให้ความสนใจในเรื่องนี้เนี่ยครับ you're familiar with the sentence thank you for attention to this matter อันนี้มาจากอะไรฮะ The Apprentice ใช่ไหมใช่ไหม reality show ของโดนัลด์ทรัมป์นะครับใช้ประโยคนี้นะครับแล้วก็บอกว่าอิหร่านเนี่ยมีอำนาจควบคุมภูมิภาคอ่าวเปอร์เซียช่องแคบฮอร์มุสและน่านน้ำใกล้โอมานอย่างสมบูรณ์โดยอ้างว่าอิหร่านไม่จำเป็นต้องลงมือขั้นรุนแรงด้วยการวางทุ่นระเบิดในอ่าวดังกล่าวคำถามคือไม่วางทุ่นระเบิดในอ่าวดังกล่าวมันจริงเหรอฮะไม่จำเป็นจะต้องวางทุ่นระเบิดไม่ก็ผมบอกไงถ้าโจมตีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เมื่อไหร่ผมเชื่อว่าอิหร่านปล่อยทุ่นระเบิดแน่เพราะเขาประกาศแน่นอนแล้วผมเชื่ออิหร่านทำเชื่อว่าทำใช่แล้วก็คือการปิดตายเลย
แล้วก็บอกแล้วปิดจนกว่าโรงไฟฟ้าก็จะซ่อมเสร็จ ก็วันนี้ทำผมบอกไงเดินหน้าก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้ ตอนนี้คิดหนักเพราะว่าเขาไปติดกับในบ่วงสงครามเต็มตัว แล้วข้อมูลที่ทำได้ผิดหมด มีประธานเสนาธิการร่วมของกองทัพสหรัฐนั้นที่กล้าเตือนทำและพูดถูกว่าอย่าลบกับอิหร่าน เพราะว่าอาวุธเราไม่เพียงพอกับการลบยืดเยื้อแต่ผมที่ทราบมาว่าที่ปรึกษาทำในทำเนียบขาวเนี่ย100 กว่าคนเนี่ยเป็นอิสราเอลเชื้อสายอิสราเอลเพราะนั้นทำก็ได้ข้อมูลเต็มๆว่าเอาแบบนี้ช็อตน็อก ลุยเลย 2 สัปดาห์ตามแผนเนทันยาฮูมาบีฟมอสซาด CIA บีฟทิ้งระเบิด 500 จุดทำเซอร์ไพรส์แอตแทกเสร็จแล้วดำเนินการฆ่าคาเมเดอีทำแอปไลซิ่งแบบอาหรับสปริง แต่ ตอนนั้นก็ดันเจ้าชายบารวีขึ้นมา แต่ไม่เป็นตามแผนเลย ก็มั่วหมดสรุปแล้วตอนนี้ติดกับดักตัวเองเนทันยาฮูก็ไม่รู้จะทำไงวันนี้ไอรอนโดมจะหลวดมิสไซล์ของอิหร่านเข้าทุกจุด ยิงเขาบอกว่าตอนลบครั้งแรกกับอิสราเอลยิง 100 นัดเข้า 50 ตอนนี้ 100 นัดเข้า 100 เลย เพราะไอรอนโดมหมดพิษสง ป้องกันไม่ได้แล้ว ถูกต้อง ถึงขนาดว่าตัวเนทันยาฮูต้องลงไปภาคใต้ 2 เมืองที่เป็นโรงงานไอศูนย์นิวเคลียร์เขาโดนทำลายแบบยับเยิน การที่อิหร่านยิงจรวดเข้าไปถึงเกาะโอเค ดีโก้กาเซีย 4,000 กิโลจากตะวันออกกลางจากอิหร่านแล้วทำเป็นหัวมันระเบิดไปเอง กับยอมให้ทางนั้นยิง อิหร่านเป็นการเตือนบอกว่าถ้าคุณยังให้สหรัฐใช้ฐานทัพนี้ ฮะ โดน ผมเชื่อ2 ลูกนะเตือน เอางี้ท่านรังสีนี่คือการข่าวการประเมินสถานการณ์ของทีมทรัมป์ผิดพลาดใช่หรือไม่ ถูก ไม่ผมเชื่อว่าทำถูกหลอก คุณคิดดูได้ว่าทำไมโจเคลนถึงยอมลาออกจากผู้องค์การต่อต้านการร้ายซึ่งทำเป็นคนตั้ง เพราะเขาเชื่อว่าเขาทนไม่ไหวกับไอ้ตัวที่ปรึกษาทำที่มาให้ข้อมูลทำประธานเสนาธิการร่วมกล้าพูดเลยบอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้ คุณคิดดูว่าเป็นไปได้ไง Chief of Staff คือทำเนี่ยเขามีอีกหมวกหนึ่งคือจอมทัพของอเมริกา หัวหน้าใหญ่ฝ่ายเสนาอเมริกากล้าเตือนออกทีวี ว่ามึงอย่าบุกมึงเสร็จเพราะเราไม่พร้อมที่จะทำสงครามยืดเยื้อแล้วเขาแปลว่าเขารู้ว่าอิหร่านเนี่ยสามารถลบระยะยืดเยื้อได้ แต่คนข้างกายของทรัมป์บอกเฮ้ยลุยเลย พร้อมทุกอย่างดี ก็เนทันยาฮูไซออนิสที่ปรึกษาทำเขาพวกเดียวกัน โอเค เพราะนั้นวันนี้ทำก็ติดกับดักเลย คราวนี้ออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านบุญยศรีคิดว่าทรัมป์ถูกหลอก แน่นอน จากข้อมูลที่อาจจะไม่เที่ยงตรงสักเท่าไหร่นะ ก็มองว่า โอเค 2 สัปดาห์เรียบร้อยหมด คราวนี้ไม่เรียบร้อยไง แล้วดู แล้วแทนที่จะเป็นมุตตาบาคาเมรีเพราะทำประกาศแบบชัดเจนแล้วว่า2 อาทิตย์เปลี่ยนผู้นำสูงสุดคนใหม่ของอิหร่านทำจะต้องเป็นคนพิจารณาด้วย พิจารณากับผีอะไรเสร็จอะไร เอางี้ตัดภาพมาที่เมืองไทยหน่อย ท่านนายกของเราโดนหลอกวะ เรื่องอะไร เรื่องน้ำมันพูดตรงๆ เพราะว่านายกพูดแบบหนึ่งอีกสักพักจะมีข้อมูลออกมาสวนทางกับท่านนายก 2-3 ครั้งนะฮะเกี่ยวกับน้ำมันท่านอัธวิทย์ผมเรียนถามตรงๆเลยอันนี้โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าโอเคท่านรังสีบอกอาจจะโดนหลอก กลับมาพาร์ทเมืองไทยนะ กลับมาพักเมืองไทยท่านนายกโดนหลอกไหม่เกี่ยวกับสถานการณ์น้ำมันให้ความเป็นธรรมกับท่านเพราะผมอยากรู้เหมือนกันไงท่านรับข้อมูลจากทีมงานใช่ไหมล่ะ กระทรวงพลังงานเนี่ยไม่ธรรมดา พวกผมนี่รวมไทยสร้างชาติเนี่ยไปอยู่มี 36 คน ก่อนเลือกตั้งเหลืออยู่ 2 คน ทะเลาะกันสุดๆเลยกับทุนพลังงาน พลังงานเนี่ยมันมีเจ้าภาพนะแก๊สก็มีเจ้าภาพ ไฟฟ้าก็มีเจ้าภาพ น้ำมันก็มีเจ้าภาพ เพราะฉะนั้นดูให้ดีกระทรวงนี้งบประมาณน้อยที่สุดแค่ 2,000 ล้านทำไมคนอยากอยู่กันจังแล้วก็ราชการประจำมีน้อยมากในกระทรวง และความสัมพันธ์ก็แปลกประหลาดเข้าไปอีกคือท่านอธิบดีท่านปลัดกระทรวงโดยเฉพาะท่านปลัดกระทรวงเนี่ยโอ้โหนั่งอยู่ในบอร์ดใหญ่ทั้งนั้นเลยตกลงว่าเป็นทั้งคนกำกับดูแลและเป็นทั้งคนผู้เล่นด้วย เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ลูกกันแบบนี้มีลูกเกรงใจลูกต่อมีอะไรยุคนู้นเวลาทำงานต้องไปทำที่ไหนรู้ไหมปกติรัฐมนตรีพลังงานก็นั่งตึกเอ็นโก้ซึ่งเช่าปตทอยู่แหละคุณพีรพันธ์บอกพวกผมไม่เอาเราย้ายไปอยู่บ้านพิบูลทำก็จะเป็นทีมซีกการเมืองทำเลยแยกต่างหากพอเราเขียนเสร็จเรียบร้อยเราจะเอาแบบไหนเราส่งให้เขาเอาแบบนี้ครับไม่งั้นพวกผมลดค่าไฟฟ้าไม่ได้70 สตางค์รถไฟฟ้าเนี่ยนะตอนลดค่าไฟฟ้านะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยผลิตไฟได้แค่29%นะอีก 71%เป็นเอกชนล้วนๆนะถ้าคุณแหวกไปลดเขาอีก70 กว่าสตางค์คุณคิดดูทะเลาะขนาดไหนถึงไปได้น้ำมันนี่ก็เหมือนกันน้ำมันมันมีเจ้าใหญ่คือโรงกลั่น
แล้วโรงกลั่นเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งที่ดีกับข้าราชการระบบประจำ อืม คุณทินรู้ไหมว่าเวลาจะเปิดประมูลสัมปทานปิโตรเลียมเนี่ยถ้าเป็นกระทรวงทบวงอื่นเนี่ยเวลาเขาออก TOR เพื่อเปิดประมูลงานเนี่ยก็ตั้งคณะกรรมการเปิดประมูลอยู่ว่า 3-4 เดือนก็เสร็จเปิดประมูลว่าไป กระทรวงพลังงานไม่ใช่นะครับเวลาคุณจะเปิดสัมปทานปิโตรเลียมคุณต้องแก้พรบปิโตรเลียมนะคุณต้องเตรียมตัวล่วงหน้าเนี่ยไม่ต่ำกว่า3 ปีนะเพื่อร่างตั้งแต่ระบบราชการประจำร่างสเปคเป็นยังไงแหล่งอยู่ตรงไหน นานขนาดนั้นเหรอ ใช่ แล้วรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยเปลี่ยนเป็นว่าเล่นในทุกรัฐบาลเลย ผมเห็นมีคุณพีรพันธ์เนี่ยอยู่2 ปีทนกับเพื่อน ที่เหลืออยู่8 เดือนอยู่ปีแวบไปแวบไปแวบไปเพราะฉะนั้นระบบนี้เนี่ยมันเป็นระบบที่ราชการประจำเขาแข็งมากที่กระทรวงพลังงาน ที่ผมออกมาพูดเนี่ยบางคนบอกเอาคุณอัธวิทย์เห็นคุณอัธวิทย์และท่านรังสีก็อยู่พรรคร่วมรัฐบาลเหมือนกัน แต่ทำไมเราพูดเรื่องพลังงานแล้วทางรัฐบาลเขาบอกโอเค เพราะว่าการเมืองเขาก็อยากฟังอยู่ว่าฝ่ายประจำเดิมมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นผมไม่แปลกแล้วครับผมก็เสนอแบบนี้ตรงๆแล้วผมยืนยันอีกครั้งนะเช็คดูให้ดีในเวลาเนี้ยเราผลิตล้านบาร์เรล150 ล้านลิตรมันต้องพอครับ แล้วท่านนายกเวลาอ่านหนังสือก็เห็นใช่ไหมเขาก็เขียนมาให้ท่านว่าพอท่านก็เลยบอกว่ามันพอแต่ว่าประชาชนทั่วไปเติมปั๊มน้ำมันไม่ได้ และคำถามคือว่าท่านนายกอยู่การเมืองมากี่ปีท่านรู้อยู่แล้ว แต่ว่าไอ้คนชงอะไร ก็เนี่ยผมถึงใช้คำถามเนี่ยว่าโดนหลอกหรือโดนวางยาหรือโดนอะไรหรือเปล่า ผมถึงบอกว่าดูดีๆ ที่กระทรวงนี้ เวลาเขาชงมาเนี่ยมันใช่ไหมแล้วตัวเลขง่ายๆ ที่เราคุยเล่าให้ท่านรังสีฟังเนี่ยยังเข้าใจกันเลยว่าเราก็ต้องดูดีมานด์ซัพพลายก่อนใช่ไหมว่าสรุปแล้วมันกันได้เท่าไหร่กันแน่ในรายวันและมันส่งไปที่ไหน โอ้ย แล้วย้ำอีกครั้งนะครับการส่งไปที่ไหนเนี่ยปัจจุบันปั๊มน้ำมันทุกปั๊มเป็นระบบออนไลน์หมดแล้วนะเวลา มีเรคคอร์ด มีครับรถวิ่งออกจากคลังไปแจงน้ำมันในคลังมีเท่าไหร่ปตทมีหมด บางจากมีหมด เอาข้อมูลมาดูดิ นั่นแสดงว่าท่านนายกต้องทุบโต๊ะแล้วบอกเอาข้อมูลจริงมาให้มากางให้หมดเลย ทุบ รอ โต๊ะ Data ทุกอย่างเอามาให้หมดเลย เอามาให้หมดทุบโต๊ะแล้ววางแล้วก็ยืนให้แม่นเลยนะ คือ ต้องมีราคาเดียวให้ได้ คือเอาง่ายๆนะงานเนี้ยทดสอบนายกสมัยอนุทิน 2 ตอนที่ยังไม่ได้รับโปรดเกล้าเนี่ยแต่ว่าผมให้กำลังใจท่านนะสู้ๆเชื่อผมว่าคุณมีอนาคตแล้วเป็นผมลุย เอาไม่ผ่านเลย ใช่เป็นผมทุบเลยเนี่ยเพราะว่าถ้าคุณเป็นนายกแล้วคุณไม่กล้าทำแล้วประชาชนอย่างพวกผมทำไงผมต้องมานั่งต่อไปคุณอาจจะเห็นภาพคนแดงสีถือกระป๋องไปแย่งเขาเติมน้ำมันด้วยก็ได้ เพราะผมก็จำเป็นต้องใช้เหมือนกันใช่ไหมเพราะนั้นสู้ๆผมให้กำลังใจนายกหนูทีมงานของเรามีครั้งไหนใช้รถบ้างมอเตอร์ไซค์บ้างอะไรบ้างมีไหมต่อแถวเติมน้ำมันมั้ย ใช่ ต่อแถวเติม ไหมข้างบนใช่ไหม นี่ยังไฟฟ้านะ เดี๋ยวไฟฟ้ามานะเดี๋ยวระลอกไฟฟ้ากำลังจะมาอีก แล้วนายกหนูท่านมีเวลาแค่อีกไม่ถึง10 วัน เพราะว่า สงกรานต์ไง สงกรานต์ถ้าคนกลับบ้านไม่มีน้ำมันนี่เรื่องใหญ่แน่ เมื่อวานนี้คุณผู้ชมคุณอนุทินชาญวีรกูลก็ได้เรียกผู้ประกอบการหารือและกำชับให้ทุกสถานีบริการน้ำมันห้ามน้ำมันขาดอย่างที่คุณอัธวิทย์บอกไปขณะที่ล่าสุดราคาน้ำมันก็พุ่งขึ้นอย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้าดีเซลเนี่ยก็คือบาท80ใช่ไหมฮะแล้วก็ถ้าเป็นเบนซินก็2 บาทต่อลิตรนะครับนักข่าวไปเจอคุณอนุทินที่สถานีตำรวจนครบาลพระราชวังก็ไปถามเรื่องของน้ำมันขึ้นราคานี่แหละฮะคุณผู้ชมท่านตอบว่ายังไงไปฟังท่านหน่อยครับ ท่านนายกคะเมื่อวานนี้หลังจากมีการกำชับเรื่องพลังงานนะคะล่าสุดน้ำมันกระโดดขึ้นไป2 บาทนะคะท่านนายกคะท่านนายกค่ะเรื่องราคาน้ำมันนายกสั่งตึงราคาสัปดาห์นี้ค่ะถ้าเกิดไม่เป็นไปตามนั้นนะคะท่านนายกคุณผู้ชมผมขอจากท่านนายกไปที่ท่านเอกนิติธรรมประภาสนิดนึงนะครับคุณผู้ชมท่านรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านก็ให้สัมภาษณ์นะครับในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอของพี่สรยุทธ์สุทัศนจินดาท่านก็บอกว่ายอมรับครับว่าราคาน้ำมันดีเซลไม่สามารถตรึงไว้ที่33 บาทต่อลิตรได้และจำเป็นต้องปล่อยให้ลอยตัวในระดับหนึ่งโดยต้องพิจารณาควบคู่กับสถานการณ์ตลาดโลกและราคาของเพื่อนบ้านเช่นประเทศมาเลเซียนั่นหมายความว่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดราคาน้ำมันบ้านเรามันจะขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับคุณอัธวิทย์สิ่งที่ท่านเอกนิติพูดนั่นหมายความว่า
จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเหรอตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ33 บาทสำหรับดีเซลถูกต้องไหมฮะไม่ถึง33 บาทก็32 บาท 94 สตางค์ก็ขาดไป6 สตางค์จะ33 บาทนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะขึ้นจากนี้ขึ้นไปอีกเรื่อยๆเป็นลำดับขั้นไปเรื่อยๆเหรอฮะก็มาเลเซียเท่าไหร่มาเลเซียเกือบ40 บาทป่ะต่อลิตร มาเลเซีย 38 บาทกว่า เดี๋ยวผมต้องเล่าอย่างนี้ก่อนนะ คือเอาชาร์ตเมื่อกี้ขึ้น ชาร์ตเมื่อกี้นี่ขึ้นมาอีกทีหนึ่งทีมงาน ชาร์ตราคาเมื่อกี้ขึ้น ชาร์ตราคาเขาบอกว่าเป็นไงดีเซลของประเทศไทยเท่าไหร่ครับ32 บาท 94 สตางค์ครับราคานี้มันอุ้มแล้วครับคืออุ้มแล้วถูกแล้วอุ้มแล้ว20 เวลาถ้าเอาราคาไม่อุ้มมานี่หนาวเลยนะครับผมบอกให้ครับราคาที่ยังไม่อุ้มเนี่ยคือหมายถึงยังไม่เอากองทุนเข้าไปจ่ายชดเชยให้เนี่ย20 กว่าบาทเนี่ยไม่ดีเซลเรา50 กว่าบาทหมายถึงว่าอุ้มราคาอุ้มมา20 กว่าบาทคือตอนนี้นะครับใช่ครับเห็นไหมดีเซลตัวบนสุดเนี่ย32.94 ตามที่อันนี้นะครับแต่ท่านครับถ้าดูตัวเนื้อล้วนๆเนี่ยของไทยตอนนี้มันไป51 บาท52 บาทแล้วแต่มาเลเซียเนี่ยมันอยู่40 กว่าบาทแต่เวลาพูดชอบพูดอันเนี้ยก็เอาเงินกองทุนไปใส่แล้วซึ่งผมย้ำอีกครั้งว่าตอนนี้เงินกองทุนเนี่ยเดี๋ยวได้ใช้แน่ชดเชยเนี่ยแต่มันต้องชดเชยในล็อตที่มันขาดแคลนไปจากฮอร์มูสล็อตที่เราเอามาจากรัสเซียแล้วเอาล็อตนั้นแหละจะแพงก็เอาเงินไปชดเชยแต่ตอนนี้ต้องสั่งเบรกก่อนเพราะว่ามันเป็นสต็อกเก่าก็คุยกันแบบนี้ครับก็พยายามจะเอาตัวเลขแบบนี้ออกมาให้เห็นว่าประเทศไทยเป็นไงน้ำมันเรายังถูกกว่าประเทศเพื่อนบ้านก็เราเอาเงินในอนาคตเราอัดเข้าไปแล้วมันจะพอเหรอครับถ้าสถานการณ์มันลากยาวนี่พอเหรอครับแล้วที่คุณเอกนิติพูดเรื่องเกี่ยวกับภาษีสัมปทานมิตรมีคนพยายามจะบอกว่าให้เอาเงินภาษีสัมปทานมิตรเนี่ยลดภาษีลงมาหน่อยได้ไหมผมนี่เตือนเลยนะถ้ายังคุยลงกันไม่เสร็จอย่าปรับสัมปทานมิตรเพราะมันเคยมีในอดีตพอคุณปรับสัมปทานมิตรลงมาปุ๊บมันไปเพิ่มค่าการกันกับไปเพิ่มค่าการตลาดมันก็มีค่าเท่ากันมันก็มีค่าเท่ากันคือโครงสร้างราคาน้ำมันเนี่ยมันมีตัวเนื้อน้ำมันมีภาษีสัมปทานมิตรภาษีแวดเงินเข้ากองทุนอนุรักษ์น้ำมันเงินเข้ากองทุนน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยอนุรักษ์พลังงานมันมีหมดรวมไปถึงค่าการตลาดของปั๊มน้ำมันด้วยเคยมีเหมือนกันลดภาษีสัมปทานมิตรลงมาค่าการกันขึ้นค่าการตลาดขึ้นตกลงยังไงเสียเงินเข้ารัฐไปฟรีๆตราบใดที่ยังคุยกับโรงกลั่นไม่เข้าใจนะว่าเฮ้ยนาทีนี้มันไม่ใช่นาทีของคุณที่คุณจะทำกำไรกองทุนน้ำมันจะจ่ายให้คุณเฉพาะชดเชยการขาดทุนไม่ใช่ชดเชยกำไรแล้วคุณกำไรสมมุติด้วยเพราะต้นทุนคุณในอดีตเนี่ยมันต่ำอยู่นะครับวันที่ขาดแคลนจริงเนี่ยถ้าสงครามไม่จบจะได้เห็นอันนั้นต้องเอาไปใช้ชดเชยตรงนั้นครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์แบบนี้ก็มีท่านสวท่านหนึ่ง ท่านสวปฏิมาจิรแพทย์นะครับเมื่อวานนี้ก็แนะนำประชาชนให้ปลูกผักเลี้ยงไก่ครับก็กลายเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อเป็นทางออกครับหากเกิดวิกฤตสงครามตะวันออกกลางที่รุนแรงกว่านี้และท่านก็ยังเปิดเผยด้วยนะครับว่ามาม่าจ่อขึ้นราคาอีกด้วยนะครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของท่านครับฟังครับได้รับแจ้งว่ามาม่าก็กำลังจะขึ้นราคามาม่านี่คือดัชนีชี้วัดความอยู่รอดของประชาชนเพราะว่าเป็นสินค้าที่ราคาถูกทานแล้วอิ่มแต่ราคาก็กำลังจะขึ้นผมคิดว่าเรื่องปลูกผักเป็นเรื่องน่าหัวเราะสำหรับบางท่านในช่วง1 ปีที่ผ่านมาแต่วันนี้ผมคิดว่าการแนะนำให้ประชาชนปลูกผักเลี้ยงไก่2 ตัวต่อครัวเรือนเลี้ยงปลาน่าจะเป็นทางออกในการดำรงชีวิตของพวกเขาในระยะยาวถ้าเกิดมีวิกฤตที่รุนแรงกว่าในเวลานี้เช่นคุณผู้ชมครับทางด้านของหมอปลานะครับก็ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงคำแนะนำของท่านสวท่านนี้นะครับก็ไวรัลกันเลยทีเดียวหมอปลาพูดว่ายังไงฟังครับท่านสวเคยปลูกผักไหมเคยเลี้ยงสัตว์ไหมถ้าสวฟังนะอย่างแตงกวาลูกเล็กเนี่ยสวรู้ไหมกี่วันได้กินประมาณ35 วันได้แดกมะเขือเทศเนี่ยประมาณ80 วันได้แดกพริกเนี่ยพริกขี้หนูเนี่ยประมาณ70 วันได้แดกมะเขือเปราะเนี่ยประมาณ70 วันได้แดกฟักทองเนี่ยประมาณ80 วันได้แดกฟักเนี่ยประมาณ70 วันได้แดกมะละกอเนี่ยประมาณ6 เดือนได้แดกมะรุมเนี่ยประมาณ2 ปีได้แดกไก่เนี่ยไก่นู้นน่ะไก่บ้านเนี่ยประมาณ5 เดือนได้แดกไอ้ท่านสวครับ
ช่วงที่ผมเลี้ยงเนี่ยแล้วให้ผมแดกอะไรครับ แล้วคนที่อยู่คอนโดเนี่ยเขาจะปลูกผักตรงเนี้ยที่ไหนอะครับ ท่านเอาสมองอันประเสริฐของท่านเนี่ยคิดได้ก็ต้องขอบคุณด้วยครับ แต่ท่านต้องคิดด้วยว่าแล้วช่วงที่ปลูกผักพวกเนี้ยมันใช้เวลาเนี่ยอย่างแตงเนี่ยขั้นต่ำมาตั้ง35 วันเนี่ยแล้วให้ผมแดกอะไรอะช่วงเนี้ยหรือช่วงเนี้ยช่วงประหยัดเนี่ยท่านลงประกาศดิว่าท่านจะไม่รับเงินเดือน ท่านทำได้ไหมอะ นี่นะฮะหมอปลาพูดอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับให้ความเป็นธรรมกับท่านสวเพราะว่าท่านสวออกมาพูดวันนี้นะท่านพลเอกรังสีท่านณัฐวิทย์ครับออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าวนะครับท่านพูดไว้ว่ายังไงฟังครับ ผมเองสามารถให้คำแนะนำสอนได้ในการปลูกผัก เพราะผมก็ปลูกผักในกล่องโฟมบ้านพักของผมก็ไม่มีที่ดินครับเป็นอาคารตึกผมก็ปลูกผักในกล่องโฟมในบริเวณดาดฟ้าของผม5 กล่องเท่านั้นเองแต่ถามว่าทานผักอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่ครับแต่อย่างน้อยผมปลูกผักผมปลูกอย่างอื่นได้ก็จะสามารถลดค่าใช้จ่ายในการไม่ต้องไปหาซื้อผักก็ลดค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวอันนี้คือทางออกที่ผมอยากจะนำเอาเศรษฐกิจพอเพียงหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ให้ทุกท่านได้ย้ำอีกตอกย้ำอีกครั้งว่าถึงเวลาอีกครั้งแล้วครับที่เราต้องเอาตัวรอดเศรษฐกิจพอเพียงช่วยเราได้ท่านก็ออกมาอธิบายในประเด็นนี้คุณผู้ชมครับขณะที่ผู้จัดการใหญ่เจ้าของแบรนด์มาม่านะครับคุณพันธ์พเนียงเวกท่านก็โพสต์ Facebook ออกมาโต้ข่าวบอกว่ามาม่าขึ้นราคานะครับโดยมีใจความอย่างนี้ฮะอะไรคือข่าวมาม่าเตรียมขึ้นราคาทางนี้ยังไม่เห็นจะรู้เรื่องในสภาไปเอาที่ไหนมาพูดอันนี้ไม่ทราบได้ก็เข้าใจว่ายังไม่มีการขึ้นราคานะครับเอาละนี่คือเล่าให้ทั้งสองท่านกับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ฟังว่าสถานการณ์มันก็ทำให้มีข้อมูลข่าวสารต่างๆมันออกมาแบบนี้แหละครับต้นตอมันก็อยู่ที่อิหร่านนะฮะกับสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลที่ทำให้ทั่วโลกตอนนี้ปั่นป่วนกันจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับมีคำถามจากคุณผู้ชมท่านหนึ่งฝากถามถึงท่านรังสีนะครับถามอย่างนี้เลยฮะถ้าสงครามนี้ยาวไปถึงปลายปีจริงเราจะไปกันยังไงดีครับคือหนึ่งเนี่ยเรื่องพลังงานคุณต้องหาทดแทนมาให้ได้แล้วคุณต้องคิดเรื่องพลังงานโซล่าเซลล์แล้วนะครับเพราะว่าโอกาสที่มันจะยาวมีนะสองเนี่ยเราจะต้องปรับยุทธศาสตร์ประเทศเราอย่างเร่งด่วนคือเราต้องกลับมาเป็นศูนย์กลางของอาหารให้ได้คือคุณต้องกลับภาคเกษตรเต็มตัวเลยรอบนี้ที่ผมบอกไปแล้วที่ดินราษฎุ100 ล้านไร่ที่เรามีอยู่ต้องเอามาใช้นะการจัดการน้ำต้องรีบทำเร่งด่วนไม่ว่าจะเป็นกองพลทหารช่าง4กองพลหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่กรมชลประทานกระทรวงน้ำตรีพาณิชย์ต้องบินไปหาตลาดผมเชื่ออิหร่านเนี่ยเขาต้องการแล้วถ้าเราผลิตอาหารได้เพียงพอในประเทศแล้วส่งออกได้เราบาร์เตอร์กับอิหร่านได้แน่เพราะน้ำมันอิหร่านกับเราเนี่ยลงกลั่นเราทำได้เพราะมันอยู่ในตะวันออกกลางเหมือนกันนะอันนี้รับประกันได้ว่าโรงกลั่นเราสามารถกลั่นได้แน่ถ้าน้ำมันจากอิหร่านนะคุณจะต้องทำให้กับโปรเจกต์แล้วไอ้รถไฟความเร็วสูงคุณต้องต่อมาจากเวียงจันทร์ให้ได้เพราะว่ามันจะเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพแล้วคุณต้องแล้วก็เพิ่มศักยภาพในการแข่งขันนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะตามมาด้วยอะไรถ้าคุณสร้างรถไฟความเร็วสูงกับจีนเนี่ยผมเชื่อจีนสั่งสินค้าเกษตรคุณแน่ๆจะเป็นการซื้อสินค้าเกษตรล่วงหน้าด้วยถ้าคุณบาร์เตอร์น้ำมันกับอิหร่านคุณขายสินค้าเกษตรกับจีนได้เพราะวันนี้จีนผมว่าอยู่ในฐานะที่เขาตุนอาหารแล้วคุณจะต้องมาบริหารจัดการน้ำเรื่องปุ๋ยเรื่องเมล็ดพันธุ์แล้วเอาคนที่ตกงานทั้งหมดกลับสู่ภาคเกษตรวันนี้เราต้องยอมรับความจริงแล้วว่าให้มันลบกันยังไงอาหารจำเป็นแน่แล้วถ้ายิ่งวิกฤตวันนี้เงินเฟ้อนะพลังงานพุ่งแบบนี้เกษตรเองสินค้าเกษตรเองก็พุ่งขึ้นด้วยเพราะนั้นคุณก็ต้องใช้ทั้งโดรนทั้งเครื่องจักรเก็บเกี่ยวมาใช้เพื่อลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตอันเนี้ยผมว่าเราต้องยอมรับความจริงแล้วเราสามารถที่จะหล่อเลี้ยงประเทศเราได้ก่อนที่ผมจะกลับไปแต่ไม่ใช่เลี้ยงไก่คนละ2 ตัวนะหมายถึงผมบอกว่าทำเกษตรภาพรวมที่ดิน100 ล้านไร่ประชาชนเราที่ตกงานกลับมาสู่ภาคเกษตรรัฐบาลเป็นหัวเรือผมอยากให้นายกท่านทำนะรัฐมนตรีพาณิชย์คุณสุกจีไปคุยกับทั้งอิหร่านทั้งจีนทำล่วงหน้ากระทรวงเกษตรคุณเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรโรงงานปุ๋ยแห่งชาติต้องเกิดนะกระทรวงพลังงานคุณต้องมาคิดเรื่องการใช้
โซลาร์เซลล์ในการทดแทนเรื่องไอ้เครื่องดูดน้ำวิทน้ำกับเครื่องจักรทั้งหมดน่ะคุณจะเอายังไง ที่มันไม่ต้องใช้แบบสันดาป โอเค ทำได้ผมมั่นใจนะครับ นะครับก่อนที่จะกลับไปที่คุณอัธวิทย์นิดเดียวฮะสั้นๆครับเข้าใจไปคุยกับอิหร่าน เข้าใจไปคุยกับจีน แต่แบบนี้เนื่องจากประเทศไทยเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกๆประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาเองอิหร่านเองจีนเองรัสเซียเองเราเป็นกลางถูกต้องไหม ครับ การที่เราไปคุยแบบนี้มันจะทำให้สหรัฐอเมริกายิ่งอะไรวะไม่พอใจเราหรือเปล่า ไม่เราไม่ได้ไปส่งทหารร่วมรบกับไปรบกับสหรัฐคุณทิมต้องเข้าใจใหม่นะครับ อเมริกาว่าอเมริกาเฟิร์ส ครับ เราก็ไทยแลนด์เฟิร์สก็คือเราเองก็ต้องเอาตัวเรารอด เราไม่ใช่ว่าเราจะส่งทหารไปร่วมรบกับจีนกับอิหร่าน นี่เรากำลังค้าขาย แล้วถ้าสหรัฐต้องการซื้อเราก็ขายนะแล้วก็ปลูกผักปลูกอะไรแต่ปลูกเป็นล้านไร่อะ ดีครับ เพราะว่าในยาม ชัด ส เจ ง น ครามมันต้องอาหารการกิน คุณลบเอาลบกันไป ผมไม่ได้บอกใครผิดใครถูก แต่ประชาชนผมจะเอายังไง เพราะการบริหารจัดการในยามวิกฤตแบบนี้คุณเข้าใจป่ะ23 ล้านครัวเรือน68 ล้านคนไม่ใช่เรื่องง่ายเนี่ยผมต้องการให้นายกอนุทินคิดแบบเนี้ยแล้วประเทศเราจะรอดภายใต้การนำของท่าน เสริมหน่อยไหมฮะคุณอัธวิทย์ในประเด็นนี้เรื่องของอนาคตไปข้างหน้าว่า เราจะต้องไปหาตลาดใหม่เพิ่มขึ้น ไปเจรจากับอิหร่าน เจรจากับจีนรัสเซีย ครับที่จุดแข็งของเราคือเรื่องของอาหาร เราต้องอยู่ในซัพพลายเชนของทั้งสองฝั่ง ครับ ให้เขาขาดเราไม่ได้ ให้เราเป็นแหล่งอาหารของโลก ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเขาก็กระเทือนเรื่องแหล่งอาหาร เหมือนกันในตะวันออกกลางอะตะวันออกกลางมีปัญหาทั่วโลกก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำมันก็ต้องคิดให้เราไปอยู่ในซัพพลายเชนของเขาทั้งหมดอันนั้นที่หนึ่งสองเนี่ยเรื่องของเสรีโซล่านะกฎหมายโซล่าเมื่อกี้ท่านรังสีพูด ผมเนี่ยเป็นคนร่างกฎหมายพลังงานเสรีพลังงานแสงอาทิตย์เอาไว้แล้วก็รัฐบาลที่แล้วก็ได้เสนอไปแล้ว คราวนี้จะนำมาเสนออีกครั้งแต่เนื่องจากรวมไทยสร้างชาติเนี่ยมีแค่2 คนนะครับผมก็ต้องใช้อีกตั้ง20 คนในเวลาเสนอกฎหมายไปร่วมรัฐบาลก็คุยกับเขาแล้วว่าไม่ได้จะมาดีลตำแหน่งอะไรทั้งสิ้นจะเอาแค่ว่ากฎหมายเปิดเสรีโซล่าผมผ่านถ้าผ่านนะไม่ต้องขออนุญาต 4-5 หน่วยงานนี้ทิ้งหมด แล้วก็ไฟในปกติเนี่ย5 กิโลวัตต์ 5 kVA ที่บ้านละ 5,000-6,000 บาทเนี่ยค่าไฟเนี่ยปกติติดตัวหนึ่งประมาณสัก100,000ปลาย170,000 180,000มันจะเหลืออยู่แค่ไม่ถึง100,000 บาท แล้วขอ Finance Bank ก็ง่ายด้วยเพราะผมคิดว่าถ้าเปิดเสรีโซล่าผ่านตามที่ความตั้งใจผมนี่กฎหมายผมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมยื่นแหละพรุ่งนี้ผมไปสภาเนี่ยกฎหมายผมเสร็จแล้ว ผมเซ็นไปแล้ว2 ชื่อของรวมไทยสร้างชาติเดี๋ยวผมไปหาของที่เหลือมาก็จะหวังว่าก็จะผ่านแล้วถ้าเกิดกฎหมายฉบับนี้ผ่านจริงได้เห็นหน้าเห็นหลังเลยคิดดูสิว่าถ้าเกิดว่าเสรีโซล่าเนี่ยนะตอนกลางวันเนี่ยปกติเครื่องสูบน้ำมันไม่ต้องขออนุญาตนะเรื่องโซล่าแต่ถ้าคุณกลางวันเนี่ยคุณมาใช้แสงอาทิตย์กลางคืนเนี่ยมันเชื่อมไฟฟ้าเข้าของหลวงเนี่ยแบบนี้มันต้องขอเดี๋ยวเราจะยกเลิกไม่ต้องขอเลย แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเวลาคุณซื้อรถไฟฟ้า EV เนี่ยกลางวันคุณชาร์จเลยครับความมั่นคงเกิดขึ้นในตัวคุณเองไม่ได้ไปง้อใครทั้งสิ้นกฎหมายฉบับนี้จะเอาให้ผ่านของเราครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งในการช่วยเรื่องพลังงานในประเทศของเรา แล้วก็ท้ายสุดเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยเขายังมีอำนาจยังไม่เต็มมือนะครับอีกไม่กี่วันก็จะมีอำนาจเต็มมือก็ต้องให้กำลังใจนะผมคิดว่าทุกภาคส่วนช่วยกัน เราเองที่ติทุกวันนี้ติเพื่อให้เห็นว่าเฮ้ยข้อมูลมันยังขาดข้อมูลมันยังไม่ครบและให้เขาเติมให้ครบเพราะว่ายังไงก็ต้องเป็นเกณฑ์วัดสำคัญของรัฐบาลเที่ยวนี้เลยเดี๋ยวดูครับสงกรานต์มีน้ำมันในมือไหมเดินต่อได้ไหมเนี่ยคือขั้นตอนการวัดการฝ่าวิกฤตของรัฐบาลในวิกฤตแรกที่เนี่ยคุณอัธวิทย์ไปบอกไอ้สสภาคเศรษฐกิจให้ร่วมเซ็นด้วยกฎหมายโซล่าเสรีบอกตรงนี้เลยใช่ไหมบอกเดี๋ยวไปเอามาช่วยกันให้ช่วยเซ็นครับประชาชนได้ประโยชน์ครับครม.อนุทิน 2 หน้าตาคร่าวๆเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันแต่ผมขออนุญาตในเวลาช่วงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตมอบของให้กับแขกรับเชิญของเราก่อนนะครับท่านรังสีครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับเหมือนเท่าแก่ร้านขายของชำใช่ครับผมเป็นร้านขายของชำมีหลายยี่ห้อมากทองเส้นใหญ่ด้วยเห็นไหมเนี่ยขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสนะครับผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์นะฮะจากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับถ้าคุณเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับนี่นะฮะคุณผู้ชมหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตนะฮะร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับอันนี้คือไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงของคุณมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมผมเป็นซานตาคลอสนะฮะตอนนี้ขอมอบของดีๆให้นะครับคุณผู้ชมต่อจากไมบาซินก็นี่ฮะอ้วยอันโอสถครับนี่คือยาดม
สมุนไพรตามมังกรทองนะครับขออนุญาต ครับขอบคุณ ครับอันนี้คือของดีจากเวยอันโอสถนะครับแต่ผมขอแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยครับจากเวยอันโอสถบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากเวยอันโอสถขอบคุณเวยอันโอสถครับที่อยู่เคียงข้างทกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ยาท่าน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับอันนี้มาตรฐานสากลเลยฮะคุณผู้ชมครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง 49 บาทฮะเข้าถึงง่ายจริงๆครับจาก HK Pharmaceutical นะครับยาท่าน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับยาท่าน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ขอบคุณมากๆนะครับนี่คุณอัธวิทย์เปิดเลย กินไปแล้วด้วยกำลังจะ นี่ ดมต่อ ดมต่อนะฮะนี่ฮะขอบคุณมากครับมอบให้ท่านละ2 ขวดนะฮะยาท่าน้ำขาวนะครับเนี่ยลองดูฮะลองปื๊ดเปิดมาเนี่ยของดีฮะจากเวยอันโอสถนะครับต่อเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับใครที่กำลังมองหาบ้านและคอนโดนะฮะแนะนำแอปครับแอปบ้านๆครับ by Jam ครับเป็นแอปค้นหาอสังหาริมทรัพย์จากเครือเจมาร์ทกรุ๊ปครับมีทรัพย์ให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการนะครับบ้านคอนโดทำเลดีลดสูงสุดนะฮะ 15% ใช้ง่ายครับค้นหาตามงบและทำเลได้ทันทีครับและนัดดูทรัพย์ผ่านแอปได้ฟรีครับใครที่กำลังมองหาบ้านดีทำเลโดนราคาถูกโหลดแอปบ้านๆโหลดแอปบ้านๆนะครับติดเครื่องไว้ได้เลยฮะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ถกไม่เถียงรวมถึง Facebook และ YouTube ของ Tero Digital ครับ Tero Digital ขอบคุณมากๆนะครับนี่คือแอปบ้านๆ by Jam จากเครือ J-Mart Group นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ฮะอันนี้คือของดีจาก Farmhouse ผมบอกได้เลยนะครับ Farmhouse Royal Bread สไลด์หนาเนื้อนุ่มที่สุดของ Farmhouse ครับคุณภาพทุกคำอร่อยพรีเมียมครับยกระดับความอร่อยง่ายๆได้ทุกวันครับ Farmhouse Royal Bread Everyday Premium ครับนี่โฉมใหม่ของเขาเลยนะครับมอบให้ทั้ง 2 ท่านนะครับ Farmhouse Royal Bread Made Fresh Daily นี่ฮะขอบคุณมากนะครับนี่นะครับขอบคุณครับ Farmhouse ครับมันหอมทะลุถุงมาเลยนะวันนี้พบกับนวัตกรรมใหม่ด้วยนะครับ BrainTech Tri-Screen ครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันทั้งถึง4 หน้าจอในเวลาเดียวกันครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีน้ำหนักเบานะครับพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital Tero Digital ใน Facebook ครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ BrainTech Tri-Screen นะครับและสุดท้ายสุดคุณผู้ชมครับขออนุญาตมอบอันนี้รัฐบาลใช่ไหมฮะรัฐบาลอาจจะไม่ต้องซักฟอกตัวเองแต่ว่าซักเสื้อผ้าหน่อยก็ดีนะครับบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดครับคุณผู้ชมมอบให้ทั้ง 2 ท่านนะครับเราคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action แบรนด์ของ 7-Eleven และ Lotus นะยังมีแบรนด์ CJ Express นะฮะนี่คือแบรนด์แชมป์นะของ CJ Express นะครับแบรนด์ Clean D ของ Big C นะครับและก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชาย Appsดีไซน์สวยห้องน้ำหอมครับสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า Thai Detergent Thai Detergent นะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะ Thai Detergent นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนิดเดียวสั้นๆฮะสั้นๆนิดเดียวจริงๆฮะผมสัญญาเดี๋ยวพูดคุยกันต่อถึงหน้าตาครม.อนุทินนี่คือนี่ฮะบ็อกเซตครับเป็น Limited Edition นะครับครบรอบ 5 ปีของถกไม่เถียงครับทั้งหมดนี้มี3ไอเทมอยู่ข้างในนะครับเป็น3ไอเทมสุดแรคุณผู้ชมครับตัวแรกคือเสื้อถกไม่เถียงครับนี่ฮะเสื้อถกไม่เถียงที่เราทำร่วมกับ Grand Sport นะครับนี่ครบรอบ 5 ปีถกไม่เถียงนะครับโอ้ใส่แล้วบางเบาแน่นอนฮะเนี่ยครับไมโครฟิลาเมนต์เนี่ยฮะบางเบาจริงๆครับมันเย็นสบายเลยนะครับนี่ฮะมีไซส์9ไซส์ด้วยกันให้เลือกนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเสื้อถกไม่เถียงใส่แล้วเหมือนร้านเลยนะพี่ตู่จตุพรบอกว่าเหมือนอะไรนะโลโก้ข้าวมันไก่ไม่ใช่ดิก๋วยเตี๋ยวเรือข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่เนี่ยถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือไอเทมแรกไอเทมที่2ครับสติกเกอร์นะฮะนี่คือสติกเกอร์สุดแรงเหมือนกันนะฮะนี่เป็นสติกเกอร์อะไรนะทินอะไรนะทินน้อยร้อยอาชีพสติกเกอร์เป็นรูปหน้าผมทีมงานเขาอันนี้มาติดเคสโทรศัพท์มือถือได้นะหรือติด iPad นะฮะได้หมดเลยนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเทมส่วนไอเทมนี้ครับคุณอัธวิทย์เปิดขวดไปแล้วนะเปิดนี่อันนี้คือเป็นไอเทมที่สามารถพกพาแบบดูดีนี่ฮะโลโก้ถกไม่เถียงแบบนี้นี่ถกไม่เถียงแบบนี้ครบรอบ 5 ปีครับเป็นเคสฮะเคสใส่
อ๋อ นี่เป็นเคสใส่ ยาดมสมุนไพรตามังกรทองขอบคุณมากครับจากโรงเรียนโอสถนะฮะนี่เราทำเป็นเคสแบบนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เท่าแก่ร้านขายของชำเลย รายขายของแท้ครับนี่ครับทั้งหมดนี้กล่องสวยงามแบบนี้ครับ799 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วเราจะมอบให้กับบ้านพระพรครับช่วยบ้านพระพรรายได้ส่วนหนึ่งนะครับนี่เป็นการฉลองครบรอบพรีออเดอร์เข้ามาได้นะฮะสแกน QR โค้ดหน้าจอตอนนี้นะครับเป็นไอเทมสุดแรกหมดรอบนี้ไม่ผลิตเพิ่มแล้วนะครับเพราะเราผลิตมาทั้งหมดเนี่ย19 ชิ้นใช่ไหม ไม่ใช่ดิเรามีมากกว่านี้นะฮะคุณผู้ชมครับลองเข้ามาดูกันนะฮะคุณผู้ชมเอาละนิดเดียวสั้นๆมาดูเรื่องของครม.นิดหนึ่งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะครับคุณผู้ชมครับมาดูหน่อยฮะโควต้ารัฐมนตรีคือพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยเท่านั้นด้วยนะฮะโดยมีการตั้งรัฐมนตรีทั้งหมด35 คนและจงใจเว้นว่างไว้1ตำแหน่งจากโควต้าทั้งหมด36 คนนะครับอันนี้เพื่อที่จะสำรองในยามที่อาจจะต้องดึงตัวบุคคลนะที่เหมาะสมกับสถานการณ์ซึ่งสถานการณ์ณตอนนี้คือเรื่องของพลังงานนะครับคุณผู้ชมผมบอกได้ในปากท้องนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลครับเป็นนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีรองนายกทั้งหมด7ท่านด้วยกันนะครับ7ท่านตามนี้ฮะนี่ฮะท่านทรงศักดิ์ทองศรีรองนายกนะท่านประกรณ์นินประพันธ์รองนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งท่านประกรณ์นินประพันธ์มาเป็นรองนายกฝ่ายกฎหมายแทนท่านบวรศักดิ์อุวันโนนะครับส่วนท่านเอกนิติธรรมภาสท่านรองนายกควบกับรัฐมนตรีคลังนะครับคุณศรีศักดิ์พวงเกศแก้วรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีการต่างประเทศนะอาจารย์ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์นะฮะรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาคุณสุปจีสุธรรมพันธ์นะฮะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และคุณพิพัฒน์ราชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนี้วิกฤตน้ำมันครั้งนี้ฮะท่านพลเอกรังสีคุณอัธวิทย์ครับท่านพิพัฒน์ท่านสุปจีท่านเอกนิติ3ท่านนี้เป็นคีย์หลักนะฮะณตอนนี้รวมถึงท่านศรีศักดิ์ด้วยเพราะจริงๆต้องไปดีลเรื่องของต่างประเทศด้วยนะครับนี่คือวัดฝีมือกันเลยหลายท่านหลายคนตามหาว่าตกลงยังไงแน่นอนหัวเรือใหญ่คือท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับคุณผู้ชมและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นของพรรคเพื่อไทยนะครับทั้งกระทรวงเลยนะฮะก็คือนำโดยคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคุณตรีนุชเทียนทองนะครับไม่ได้ไปต่อใช่ไหมฮะในครม.ชุดนี้เนื่องจากพรรคพลังประชารัฐมีสสเพียง5คนซึ่งไม่ถึงโควต้า8คนต่อ1เก้าอี้รัฐมนตรีนี่คือให้เห็นหน้าตาของครม.คร่าวๆคุณผู้ชมครับนะฮะเราทำสไลด์มาไหมขึ้นหมดเลยไหมหรือยังไงไหนๆก็ทำมาเลยเดี๋ยวน้องๆเขาจะบอกเฮ้ยพี่ผมทำมาแล้วทำไมพี่ไม่เปิดบ้างล่ะฮะนิดเดียวฮะขอเวลาท่าน2ท่านอีกนิดเดียวครับนี่นะฮะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านพาราดอนท่านสุภมาศนะฮะท่านนรินทร์กับคุณสุขสำรวยนี่คือรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับคุณผู้ชมไปต่อกระทรวงมหาดไทยมีไหมต่อเลยนะครับขึ้นเต็มเลยก็ได้ครับนี่อย่างไปอย่างรวดเร็วนี่ฮะกระทรวงคมนาคมแน่นอนท่านพิพัฒน์ใช่ไหมควบจากรองนายกแล้วก็มีคุณศิริพงศ์นะเป็นรัฐมนตรีช่วยและคุณพัทรพงศ์นะครับรัฐมนตรีช่วยรวมถึงคุณสันเพชรก็เป็นรัฐมนตรีช่วยนะครับคมนาคมไปต่อกันที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับคุณชัยชนกชิดชอบเป็นรัฐมนตรีนะครับส่วนรัฐมนตรีช่วยคือคุณแนนบุญธิดาสมชัยท่านคุณแนนก็เคยมาที่รายการของเรานะครับกระทรวงมหาดไทยนะฮะแน่นอนคุณอนุทินนะฮะเป็นเจ้ากระทรวงแล้วก็คุณมีเจเศษนะไทยเศษเป็นรัฐมนตรีช่วยคุณวรสิทธิ์นะครับรัฐมนตรีช่วยแล้วก็คุณพลพีใช่ไหมพลพีขออภัยคุณพลพีนะฮะเป็นรัฐมนตรีช่วยนะครับโอเคแล้วก็ที่เหลือนี่นะฮะพลโทอดุลเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะครับอ่างป่ะก่อนหน้านี้ที่มีการใบ้กันป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะคุณสุรศักดิ์เป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวนะครับคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคุณเอกนัทพร้อมพันธ์รัฐมนตรีพลังงานนะครับท่านพลตำรวจโทรุตพลนวรัตน์รัฐมนตรียุติธรรมนะคุณซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีวัฒนธรรมคุณพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีสาธารณสุขและคุณวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีอุตสาหกรรมนะครับส่วนเพื่อไทยนะนี่คุณยศชนันท์รองนายกและรัฐมนตรีอุดมศึกษาคุณสุริยะรัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์คุณวัชรพลรัฐมนตรีช่วยเกษตรนะฮะคุณปิยรัตน์รัฐมนตรีช่วยเกษตรเช่นเดียวกันคุณประเสริฐจันทรรวงทองนะครับรัฐมนตรีศึกษาธิการนะคุณอัครนันท์รัฐมนตรีช่วยศึกษา
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีแรงงาน และคุณสุดาวันหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งคุณสุดาวันก็เพิ่งมีปัญหาใช่ไหมครับทั้งครอบครัวนะฮะทั้งคุณแม่คุณพ่อและคุณสุดาวันแต่ไม่เป็นไรอันนั้นเขาตั้งมาเรียบร้อยแล้วสั้นๆคุณอัธวิทย์ครับหน้าตาครม.ชุดนี้มีความรู้สึกยังไงโดยเฉพาะคุณเอกนัทพร้อมพันธ์ที่จะต้องมาดูพลังงานก็คิดว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่ได้เข้ามาอยู่รัฐมนตรีครั้งแรกหลายคนนะครับก็เดี๋ยวลองดูครับเราดูผลงานเขาครับเป็นกำลังใจให้ก็มีอะไรก็คุยกันนะครับก็พยายามด้วยความที่เขาเป็นคนรุ่นใหม่อ่ะเขาก็เลยอะไรไม่นั้นเขาก็โทรมาถามโทรมาคุยเราก็บอกเข้าไปตามความเป็นจริงนะครับคุณเอกนัทก็รู้จักกันมานานครับตั้งแต่20 ปีแล้วมั้งครับก็สนิทกันนะครับมีอะไรเขาก็โทรมาคุยครับครับท่านรังสีมองโผครม.มีของ ทั้งหมด ภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเท่านั้นมันมีปัญหาเยอะแยะอยู่แล้ว ก็ต้องพิสูจน์ฝีมือ อันนี้ถือว่าเป็นการตกลงใจของนายกไปแล้ว ว่าจะเอาใครมาช่วย ประชาชนก็ต้องให้กำลังใจแล้วก็ติดตามดูผลงานว่าจะสามารถฝ่าฟันกับวิกฤตทั้งความมั่นคงกับวิกฤตเศรษฐกิจได้แค่ไหนเพราะจากนี้ไปเรื่องใหญ่แน่ทั้ง2วิกฤตงั้นแนะนำประชาชนยังไงณตอนนี้เดี๋ยวจะถามคุณอัธวิทย์เหมือนกันนะแนะนำประชาชนยังไงประชาชนตาดำๆที่ชมรายการอยู่ตอนนี้เราควรคือวันนี้เนี่ยท่านต้องติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะมันมีผลกับคนไทยแน่ในเรื่องสถานการณ์ของโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคงเรื่องลบราค่าฟันกันหรือเรื่องเศรษฐกิจเพราะว่าสงครามการค้ามันก็ยังไม่จบนะครับสิ่งที่คนไทยต้องเตรียมตอนนี้คือเงินสดอาวุธที่จะสู้ได้รอบนี้คือเงินสดนะครับแล้วก็ท่านต้องปรับแผนของท่านว่าอะไรที่ทำแล้วท่านทำต่อไม่ไหวเนี่ยนะคือการค้าการขายเนี่ยท่านอาจจะต้องหยุดเพื่อเอาเงินออมเนี่ยมาใช้แล้วก็ค่อยดูสถานการณ์ต่อไปเพราะผมเชื่อว่าจากนี้ไปเศรษฐกิจมันจะซุดตัวลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะเกิดเขาเรียกว่า stagflation ก็คือรายได้เนี่ยจะเป็นเงินฝืดแต่รายจ่ายจะเป็นเงินเฟ้อซึ่งอันเนี้ยมันจะเกิดขึ้นกับสถานการณ์เขาเรียกว่า the great recession คือสถานการณ์เศรษฐกิจถดถอยขั้นรุนแรงนะมันจะเกิดมาเป็นสูตรเลยว่าเมื่อเกิดเศรษฐกิจถดถอยขั้นรุนแรงเนี่ยไอ้ stagflation มันจะเกิดขึ้นมาก็คือทั้งเงินฝืดเงินเฟ้อเข้ามารวมกันเลยแต่ว่ามันแยกกันทำงานคือว่ารายได้คุณจะเป็นเงินฝืดรายจ่ายคุณจะเป็นเงินเฟ้อนะอันนี้คุณเจอแน่เพราะนั้นก็ขอให้ทุกท่านอยู่อย่างเรียกว่ามีสติแล้วก็ต้องช่วยกันทุกอย่างให้ประเทศนี้รอดไปได้นะเพราะผมบอกแล้วว่าวิกฤตรอบนี้จะหนักกว่าสมัยปี 40 เนี่ย 10 เท่าจะหนักกว่าสมัยโควิด 19 5 เท่าผมคำนวณมาแล้วจากตัวเลขหนี้จากรายได้จากสถานการณ์โลกทั้งหมดนะครับครับคุณอัธวิทย์แนะนำไงครับผมเอาสิ่งที่ผมจะทำนะที่ผมคิดเป็นปัญหาก็เชื่อมโยงกันหนึ่งก็คือเรื่องพลังงานราคาถูกเนี่ยก็คือการเปิดเสรีโซล่ากฎหมายเตรียมไว้พร้อมแล้วพรุ่งนี้จะรวบรวมรายชื่อแล้วยื่นแหละนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งกฎหมายสำคัญก็เตรียมไว้พร้อมแล้วพรุ่งนี้ก็เตรียมไว้เหมือนกันก็คือผมออกเรื่องของการปฏิรูปเครดิตบูโรนะครับอยากให้คนไทยเนี่ยเข้าถึงสินเชื่อในราคาถูกปัจจุบันเนี่ยธนาคารพาณิชย์เราไม่แข่งเลยใครมีประวัติด่างพร้อยนิดเดียวขนาดจ่ายเงินแล้วเนี่ยต้องติดอีก3 ปีเดี๋ยวผมลบหมดเลยเรื่องการแช่แข็งใครที่ติดเรื่องในช่วงโควิดที่ผ่านมาแล้วไปใช้เงินคืนแล้วแต่ประวัติยังคาอยู่เนี่ยลบออกให้หมดแล้วเปลี่ยนเป็นรูปแบบในสหรัฐอเมริกาใช้คะแนนใครคะแนนเครดิตสูงได้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำใครคะแนนเครดิตต่ำดอกเบี้ยสินเชื่อสูงแต่ไม่ใช่ว่าเห็นประวัตินิดเดียวด่างๆแล้วไม่ให้เลยอันนี้จะวิธีการปฏิรูปอันนี้คือเงื่อนไขหนึ่งที่ตอนที่รวมไทยสร้างชาติเข้าไปร่วมรัฐบาลเราขอให้กฎหมาย2 ฉบับนี้ผ่านนะครับแล้วก็สำหรับพี่น้องประชาชนเนี่ยรัฐก็มีหน้าที่อำนวยความสะดวกเรื่องแบบนี้เข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายเข้าถึงพลังงานที่ราคาถูกนั่นหน้าที่เราส่วนของท่านนะผมอยากให้กำลังใจนะอยากให้กำลังใจทุกคนในขณะนี้แต่ชีวิตต้องอยู่บนความไม่ประมาทบางคนบอกอย่าตื่นตระหนกนะเรื่องน้ำมันนะถ้ารัฐเขาไม่เปลี่ยนมาตรการแบบนี้นะก็ต้องเตรียมเรื่องการสำรองน้ำมันแต่เชื่อเถอะประชาชนเติมยังไงก็แล้วแต่มันไม่ได้จะสำรองขนาดที่เรียกว่ามันจะไปกระทบกระเทือนต่อสต็อกจะให้เปลี่ยนแปลงผมว่าต้องเตรียมความพร้อมเอาตนนี่แหละเป็นที่พึ่งถึงตนให้ดีที่สุดแล้วก็การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไปยังคนอื่นๆเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับใครตกทุกข์ได้ยากเนี่ยผมว่าเราช่วยกันนะครับออมเงินไว้ให้เยอะครับเรื่องเก็บเงินเก็บทองไว้เยอะความเปลี่ยนแปลงของโลกในอนาคตมีเกิดขึ้นได้อย่างฉับพลันมากเรามีผู้นำโลกเสรีอย่างโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยปวดหัวครับเสรีเกิน
ครับปวดหัวครับเพราะฉะนั้นเราไม่เกิดด้วยบริบทโลกมันจะเกิดอะไรอีกโลกมันเชื่อมโยงกันหมดนะโลกมันเชื่อมโยงกันหมดเพราะฉะนั้นก็ดูแลให้ดีครับ แต่อย่าไปจิตตกนะใช้คิดบวกไว้เสมอครับ ครับก็เป็นกำลังใจให้กับรัฐบาลนะครับคณะรัฐมนตรีของคุณอนุทินนะครับเชื่อว่าเต็มรูปแบบจะอีกไม่กี่วันก็คงจะทำงานได้แบบเต็มรูปแบบจริงๆนะครับแล้วผมเชื่อว่าน่าจะมีอะไรออกมาก่อนสงกรานต์เพื่อที่จะดึงความเชื่อมั่นให้กับประชาชนผมหวังว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับในทุกๆทางนะฮะก็เชื่อมือฮะไม่ว่าจะเป็นเอกนิติก็เคยมารายการใช่ไหมท่านสุภจีเชื่อมือครับเชื่อมือลองดูนะครับเป็นกำลังใจให้ขอบคุณทั้งสองท่าน สวัสดีครับ ทั้งหมดที่ถูกมาเถียงครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ